จบยกแรกถูกสั่งพักปิดปรับปรุงกิจการภาษาจีนเรียกเจ๊ง วงพอสไปเดินสายต่างจังหวัดแกจะขนทุกอย่างขึ้นรถตู้คันเดียวแล้ววงพอสนั่งไปในนั้นเดินสายเลยเอาโปสเตอร์ไปแจกไปเยี่ยมแผงเทปกลับมาดังเลยผมไม่รู้ว่าช่วงที่ผมหันหลังออกเป็นช่วงที่โจ้มันโบกมือเรียกผมพอดีผมเคยถามโจ้ว่าประสบความสำเร็จที่สุดในชีวิตของมึงคืออะไรวะมันถามว่าแล้วมึงคืออะไรโหยการที่กูขึ้นเวทีแล้วกูเล่นคนมีเสียงกรี๊ดกราดชอบกูแล้วมึงนะมันเงียบไปสักพักแล้วมันก็หันมาบอกผมกูอยากจูงลูกไปส่งโรงเรียน ฮิตสตอรี่ทุกความฮิตใดๆบนโลกล้วนมีเรื่องราวแล้วตอนแรกที่พี่นอแบบจับแรกๆเลยพี่นอจับอะไรทำเป็ดครั้งแรกเลยตั้งแต่เด็กวัยรุ่นตอนอยู่ม.4 ผมเล่นทำเป็ดก่อนทำเป็ดแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นฟลูตหลังจากนั้นก็รู้ตัวว่ายังไม่ชอบเครื่องเป่าแล้วมาเบสได้ไงพี่ผมเล่นดับเบิลเบสตอนสอบเข้ามหาวิทยาลัยผมสอบกีตาร์คลาสสิกเข้าไปแล้วก็พอเห็นในวงเขาต้องการบุคลากรที่จะทำออร์เคสตราเพราะวงกำลังจะทำออร์เคสตราครับอาจารย์ก็เลยให้ผมเปลี่ยนไปเล่นวิโอลาคือเหมือนไวโอลินแต่ใหญ่กว่าแล้วผมก็เล่นวิโอลาพอเล่นวิโอลาไปเนี่ยสักพักหนึ่งพออยู่ปี3เนี่ยพี่ที่เล่นดับเบิลเบสเขาออกเซสชั่นมันขาดผมก็เลยโดดไปเล่นแล้วผมก็อยากด้วยก็เลยเล่นดับเบิลเบสเล่นไปสักพักหนึ่งทำวงพอร์ตก็เลยเล่นเบสเล็กพอจับเบสแล้วก็ชอบเลยอย่างเงี้ยพี่น้องผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนถนัดเล่นเครื่องสายอะไรก็ได้ที่เป็นเครื่องสายตอนแรกแรงบันดาลใจในการจะเป็นศิลปินเนี่ยผมมาจากผมอยากเป็นพี่เล็กคาราบาวเพราะตอนนั้นผมอยู่ป.5 แล้วเราก็เห็นอย่างนี้แล้วสิ่งแรกที่ผมไม่รู้จักดนตรีหรอกผมรู้แต่ว่าเขาเท่แกเท่จริงพี่เล็กตอนนี้ยุคแบบ Made in Thailand ยุคนั้นมั้ยแกยังไม่ทำหนวดโง้งอ่ะครับหนวดแกยังสั้นๆอยู่แล้วแกยืนแบบปุ๊บเท่มากอยากเป็นแบบพี่คนนี้เพราะผมก็อยากเป็นพี่เล็กมาตลอดรู้ว่าตัวเองอยากเป็นอย่างเงี้ยคือยืนเล่นกีตาร์อย่างเงี้ยผมก็เริ่มขยับไปฟังนู่นนี่จนกระทั่งได้ยินเพลงฝรั่งพอได้ยินเพลงฝรั่งก็เริ่มรู้จักเพลงล็อกพอเริ่มรู้จักเพลงล็อกก็เริ่มศึกษาว่ามีวงอะไรบ้างแล้วเริ่มรู้ว่าอ๋อกีตาร์มันเป็นแบบนี้จากที่ไม่รู้ก็กลายเป็นรู้เยอะขึ้นจนกระทั่งเริ่มทำวงกับเพื่อนตอนประมาณม.3 เพื่อนบาไปผมก็เล่นกีตาร์อยากเล่นกีตาร์อย่างเงี้ยฝึกมาเรื่อยจนกระทั่งเริ่มมีแพชชั่นกับมันเอาจริงเอาจังพออยู่ม.ปลายผมเริ่มไม่เห็นอาชีพอื่นแล้วนอกจากเป็นเอ็กซ์ตรีมนูโน่เป็นสตีฟไวเป็นอิงเวย์มัมสตีนเป็นคือภาพมันชัดตั้งแต่ตอนม.ปลายมันเป็นอย่างนั้นแล้วชัดมาตั้งแต่ป.5 ป.6 นะครับที่ผมอยากเป็นแบบพี่เล็กคาราบาวคราวนี้ไอ้ม.ปลายของผมเนี่ยมันดันเป็นโรงเรียนที่ณเวลานั้นมีไม่ถึง10 โรงที่สอนสายศิลปะดนตรีหลังจากนั้นตอนจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยผมเอาจริงเอาจังแล้วรู้เลยว่าณสมัยนั้นเขาเปิดรับแค่ดนตรีคลาสสิกมันไม่มีสายดนตรีแจ๊สป๊อปอะไรอย่างนี้ผมก็เลยไปเรียนกีตาร์คลาสสิกเพิ่มเพื่อที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้วโชคดีที่มสวประสานมิตรเนี่ยอาจารย์แนะแนวผมเอาข่าวมาบอกว่าเขากำลังจะรับสอบก่อนเป็นเอาเยาวชนดีเด่นด้านดนตรีเหมือนเป็นโควต้าสอบโควต้าโครงการช้างเผือกอะไรเงี้ยไปสอบก่อนที่จะเอนทรานซ์จริงๆแต่เธอต้องมีคุณสมบัตินี้เธอต้องไปชนะการประกวดระดับอุดมศึกษาตรงนี้เนี่ยผมก็เลยเก็บพอร์ตตั้งแต่พอเราเริ่มรู้จักวงพอสขึ้นมาเราจะเห็นว่า20 กว่าปีเนี่ยเกือบ30 ปีเนี่ยเพลงของพอสมันยังคงทำงานของมันอยู่เสมอครับแล้วก็รวมไปถึงผมว่าจะมีคำส่วนตัวเรียกพี่วงพอสอันนี้ถ้าเกิดได้ต้องขอว่าผมจะเรียกว่าเป็นเหมือนพวกแมว9 ชีวิตอะตายไม่เป็นอะไรเหมือนเพื่อนผมเรียกนกฟินิกซ์อะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนแบบอมตะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาอันแรกก่อนที่ผมอยากรู้พี่นอเนี่ยถ้าเกิดคนเล่นดนตรีคนฟังเพลงหรือติดตามวงพอสจะรู้ว่าฉายาหนึ่งของพี่นอคือมือเบส100 วง ผมอยากรู้ว่าไอ้คำเนี้ยยังไม่ต้องว่ามันมายังไงแต่อยากรู้ว่ามันได้มาก่อนหรือหลังการเกิดพอสหลังครับหลังผมจำได้ด้วยว่าเหตุการณ์มันเป็นอะไรแสดงว่าก่อนหน้าที่จะเป็นมือเบส100 วงเนี่ยเป็นพอสมาก่อนเป็นพอสก่อนพอสที่ก่อนทุกอย่างเลยพอสคือจุดเริ่มต้นในสายบันเทิงธุรกิจบันเทิงของผมประกวดโค้งมิวสิกอวอร์ดอันนั้นมันสมัยมหาวิทยาลัย
อ๋ออันนั้นก็จะไม่ได้เรียกว่าไม่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นพอส ผ ใช่ไหม มถือว่ามันเหมือนพรี มัน เหมือนพรียังไม่เริ่มผมนับการประกอบอาชีพผมว่าสตาร์ตตั้งแต่จบมหาวิทยาลัยก่อนหน้านั้นมันมีบ้างครับที่ผมไปเล่นกลางคืนเล่นแจ๊สซึ่งก็ได้ตังค์นะแต่ผมคิดว่ามันเป็นการทดลองผมสตาร์ทอาชีพจริงๆผมจะนับจากผมเรียนจบนั่นคือผมเซ็นสัญญากับเบเกอรี่มิวสิกซึ่งผมเซ็นสัญญากับเบเกอรี่ตั้งกับผมอยู่ปี4เทอม1ครับเหลือแค่อีกเทอมเดียวผมถึงจะเรียนจบแล้วผมก็ไปฝึกสอนตอนไปฝึกสอนผมเป็นวงพอดแล้วนะเซ็นสัญญาแล้วแต่ยังไม่ได้ทำอัลบั้มแต่ผมก็เล่นดนตรีกลางคืนมาเล่นแจ๊สเล่นอะไรมารุ่นพี่ให้ไปแทนโรงแรมนู้นโรงแรมนี้คือเล่นอาชีพมาบ้างแล้วพรีพอสนี่มันคืออะไรฮะพรีพอสมันคือช่วงเวลาไหนก่อนหน้าที่พอสจะอย่างนี้ใช่ไหมผมว่าในช่วงก่อนที่ผมกำลังจะเรียนจบนี่แหละคือตอนอยู่ปี2ในปี93เนี่ยมันมีประกวด Thailand Folk Music Award คือตอนปี1ผมก็ประกวดฮะแต่ผมตกรอบแค่คือชนะในรอบมหาวิทยาลัยฮะแต่พอเข้าไปอีกก้าวนึงไปเจอสถาบันอื่นเราก็ตกรอบผมเล่นกับรุ่นพี่กับเพื่อนที่เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันตอนนั้นผมอยู่ปี1พอผมอยู่ปี2เนี่ยรุ่นพี่ชวนให้ประกวด Thailand Folk Music Award แต่ว่าเป็นประเภทโฟล์กซองเขาประกวด3อย่างนะฮะแบนด์โฟล์กซองแล้วก็ขับร้องเดี่ยวผมประกวดโฟล์กซองปีตอนอยู่ปี2ตอนนั้นน่ะ A Pos อยู่ปี1และ A ก็โดนชวนให้มาเล่นด้วยกันกับผมแต่ A อ่ะรุ่นพี่ชวนให้มาเล่นเพอร์คัชชั่นไม่ได้เล่นกีตาร์ด้วยคือรุ่นพี่ผม2คนเล่นกีตาร์แล้วผมมาเล่นดับเบิลเบสแล้ว A เล่นเพอร์คัชชั่นพี่คนนั้นที่มาชวนเนี่ยคือพี่ค้องมงคลคนแต่งคืนนี้ขอหอมให้โยคีเพย์บอยอดีตสมาชิกด้วยทุกวันนี้ก็ยังเล่นอยู่กับโยคีเพย์บอยอยู่ยังเป็นสมาชิกกับโยคีเพย์บอยอยู่ครับคือเราพอขึ้นประกวดแล้วไอ้วงเนี้ยมันเข้ารอบไปเรื่อยๆจนทะลุไปถึง5ทีมสุดท้ายหมายถึงวงที่มีพี่เอพี่นอเนี่ยใช่ครับกับรุ่นพี่อีก2คนโฟล์กซองเนี่ยครับไปถึง5ทีมสุดท้ายครับแล้วผมก็ไปเจอโจ้ก็ชนะมาในสายขับร้องจนถึง5ทีมสุดท้ายเหมือนกันผู้เข้ารอบถึง5ทีมสุดท้ายเนี่ยไปแคมป์แบบไปเข้าแคมป์ด้วยกันที่เมืองการผมจำได้เลยแล้วก็จะมีทั้งหมด15ทีมโฟล์กซอง5ทีมแบนด์5ทีมแล้วก็ขับร้อง5คนครับก็คราวนี้มันก็เข้าไปคราวนี้จะบอกว่ามันมีหลายทีมด้วยนะคุณโอมบอดี้สแลมก็อยู่ในนั้นเขาเป็นนักร้องจากจันทร์เกษมจากบ้านสมเด็จก็มีจากบ้านสมเด็จก็จะมีมาดกรุ๊ปไรเดอร์เนี่ยด้วยโอ้พี่มาดใช่มาดเป็นรุ่นน้องผมแล้วคราวนี้เขาประกวดคือไอ้พวกเด็กดนตรีสมัยก่อนมันเจอกันหมดนะครับเพราะว่า Thailand Folk Music Award มันทำให้เราเจอกันหมดมันเป็นเวทีใหญ่คือยุคนั้นเนี่ยอันนี้ผมขอความรู้เพราะตอนนั้นผมน่าจะไม่ได้อยู่กรุงเทพแน่ๆครับถ้าเมืองไทยเวทีประกวดดนตรีใหญ่ๆยุคนั้นก็จะมีโค้กมิวสิกอวอร์ดครับฮอตเวฟสำหรับมัธยมครับถ้าระดับอุดมศึกษาคือ Thailand Folk Music Award แต่ถ้าเปิดเป็นโอเพ่นทั่วไปคือเนสกาแฟเนสกาแฟ Thailand Band ผมจำได้มี Thailand Band ผมไปไม่ถึงโอ้นั่นสิงสาราสัตว์พี่ไปหมดบอกโอ้โหแต่ไม่หมดไม่ไหวหรอกแสดงว่าแต่ละเวทีมันจะมีทั้งเลเวลและอายุมันแบ่งดิวิชั่นครับคือถ้าเกิดคุณเป็นมัธยมฮอตเวฟคือเวทีที่คุณต้องทำผมว่าตอนนั้นฮอตเวฟน่าจะยังไม่มียังไม่มีด้วยเพราะว่าฮอตเวฟมีปีแรกๆผมเป็นกรรมการแล้วเหรอนั่นแสดงว่าผมเป็นวงพอดแล้วแสดงว่าโค้กมันมาก่อนโค้กมาก่อนมีโค้กมีเป๊ปซี่มีเนสกาแฟมีอะไรไทยแลนด์แบนด์อะไรแต่ในกาแฟนี่คือเวทีผมจะว่าเวทีปรับเซียนมันสำหรับพวกมืออาชีพคือเราจะสมัครก็ได้ผมก็เคยไม่เข้ารอบอะไรเลยร่วงอยู่แถวนั้นโอ้ยจะไม่ไหวได้ไงเราเด็กนิสิตเจอพวกรุ่นใหญ่ไม่ไหวหรอกเข้าแคมป์พอเข้ารอบพี่นออยู่ในสาขาโฟล์กซองใช่ครับแบนด์ก็จะมีแต่พี่โจในสาขานักร้องหนึ่งในนั้นน่ะมีพี่อ้วนคาราบาวด้วยนะหุยเขาประกวดรุ่นเดียวกับผมเหรอแกต้องจำผมได้เพราะเราเจอกันในแคมป์โค้กแกเป็นมือกลองของจันทร์เกษมโอ้โหจริงจะบอกว่าไอ้โค้กเนี่ยเหมือนเป็นปีตำนานเหมือนกันนะไอ้โค้กเนี่ยผมเจอคุณออฟบิ๊กแอสด้วยนะปีถัดมาบิ๊กแอสอยู่ในวงจากจันทร์เกษมหรือบ้านสมเด็จผมไม่แน่ใจแต่ชื่อวงว่า813ผมเจอพวกเขามาตั้งนานแล้วไอ้พวกเนี้ยมันก็เป็นประกวดอยู่นี่แหละผมจำได้ในวงเขาเล่นเพลงอะไรเพราะว่ามันจะเล่นมันเป็นประเพณีกันเลยฮะคือวงนี้ผมจำได้บ้านสมเด็จปีนี้มือกองออกเพราะว่าไอ้นั้นจบไปแล้วไอ้นี่เข้ามาแทนเรารู้คู่แข่งขันเราด้วยคือปีต่อปีจะเริ่มเห็นหน้าเห็นตาใช่แล้วจะไอ้บางคนก็เจอไอ้เนี่ยทุกปีเลยไอ้มือเบสคนนี้มาแล้วแต่มันเปลี่ยนมือกีตาร์เพราะมือกีตาร์มันจบแล้วอะไรเงี้ยมันเหมือนฟุตบอลน่ะ
เราจะเห็นคู่แข่งขันตลอดเวลาเลยจากวงของโฟล์คซองกับนักร้องมันมาบรรจบกันได้ยังไงคือไปแคมป์ด้วยกันเนี่ยเขาก็ให้เราก็จะรู้จักกันหมดนะฮะเพราะว่าก็จะอยู่ในแคมป์เราก็จะดื่มน้ำส้มร่วมกันโอเคก็จะสนุกสนานกันไปแล้วเขาให้จับบัดดี้ครับเอกับโจเขาเป็นบัดดี้กันเขาได้บัดดี้กันผมเห็นในนักร้องฟูเนี่ยมันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับแต่ก็ไม่รู้มันจะชนะหรือเปล่าเราก็ไม่ได้สนใจนะจนกระทั่งแบบเสร็จปั๊บก็มาประกวดแล้วผมก็ไม่ได้ที่อะไรเลยตกรอบแค่5ทีมนั่นแหละแล้วก็แชมป์ประเภทนักร้องคือโจ1993หลังจากนั้นก็จบไปพวกที่ชนะเนี่ยเขาก็เอาไปอเมริกาว้าวไปทัวร์อเมริกาจากสปอนเซอร์คือโค้ชจัดการโจผมก็ไปอเมริกาอะไรของเขาคราวนี้เราก็แยกย้ายปีถัดมาผมประกวดอีกผมอยู่ปี3แต่คราวนี้ผมทำวงใหญ่แล้วก็ประกวดโจเขาก็จะมาเจอในสาขาโฟล์คซองเหมือนเดิมไม่ฮะเป็นแบรนด์แล้วขยับมาประกวดแบรนด์ทีนี้ผมก็เจอโจเพราะว่าตอนที่เขาโปรโมทประกวดเนี่ยเขาจะเอาแชมป์ปีที่แล้วมาทัวร์มาทัวร์ตามมหาลัยต่างๆคือจริงๆจะบอกว่าโจอ่ะเขาดังในหมู่มหาวิทยาลัยมาตั้งแต่ตอนนั้นเพราะเขาเป็นแชมป์ Thailand Coke Music Award แล้วมันหน้าตาหล่อตอนมาประสานมิตรผมยังยืนดูอยู่มันยืนร้องเพลงมันหันมาเจอผมมันก็ไอ้อะไรเงี้ยไอ้นี่คือประกวดโค้ชด้วยกันแต่ว่าไม่ได้ทำแบรนด์ด้วยกันผมก็ไม่เคยเล่นแบรนด์กับ A อีกเลยกับบอสไม่เคยหมายถึงว่าพอปีถัดมาพี่รอเซตแบรนด์ตัวเองขึ้นมาก็ไม่มีพี่ A ไม่มีเป็นแก๊งอื่นครับA เขาก็ไม่ได้ประกวดอีกเลยนะอ๋อเหรอแต่เราเป็นเด็กดนตรีที่เราเจอกันอยู่ในมหาวิทยาลัยอยู่แล้วครับแล้วปีนั้นผมก็ไม่ได้ชนะก็เป็นมหาลัยอื่นชนะแล้วก็หลังจากปี3ผมก็เลิกละไม่ประกวดพอตัวเองอยู่ปี4ผมรู้ตัวว่าผมกำลังจะจบควรเอาใจใส่เรื่องของการทำวิทยานิพนธ์แล้วก็เตรียมตัวจะฝึกสอนก็เลยคิดว่าเป็นครูแน่ๆใช่ครับอาจจะไม่เป็นครูผมอาจจะไปเรียนต่อแต่ตอนนั้นผมหัดเล่นแจ๊สแล้วครับอาจารย์ก็เตรียมไปส่งไปเรียนต่อต่างประเทศเดี๋ยวอาจารย์ติดต่อให้อะไรนู่นเนี่ยครับแล้วคราวนี้พอถึงตอนนั้นนะตอนขึ้นปี4เนี่ยมหาวิทยาลัยเขาพวกแก๊งที่มหาวิทยาลัยเขาจะทำวงประกวด Thailand Coke Music Award อีกผมให้รุ่นน้องไปเล่นแทนเป็นรุ่นน้องเล่นเบสซึ่งปีนั้นน่ะพี่บอสประกวดบอสอยู่ปี2แล้วเอก็ไม่ได้เล่นด้วยมือกีตาร์คือคุณชุวงซิลนักร้องคือครูบิ๊ก AF โอ้โหมันเป็นเพื่อนกันโอ้แบบชุวงซิลเล่นกีตาร์บอสพอตีกลองเหมือนเครือข่ายขายตรงเหมือนกันนะแบบโยงใยกันแบบสนุกมากครูบิ๊ก AF เป็นนักร้องชื่อวงว่าอินซีทองตอนผมประกวดปี3ชื่อคณะจันทราบันเทิงศิลป์มันชื่อนี้พี่น้องเอากลับมาทำโปรเจกต์ไม่ใช่ใช่แต่มันชื่อวงตอนนั้นครับคือตอนนี้พอทำวงประกวดเนี่ยตอนนั้นน่ะส่วนหนึ่งอ่ะผมเตรียมตัวจะทำทีซีดครับทีซีดที่จะจบผมนึกว่าจะทำผมไปเรียนแจ๊สเนาะจะเอาดนตรีแจ๊สกับล็อกคอมไบน์จะทำโปรเจกต์อะไรแบบนี้ผมก็เริ่มมองว่าเอ๊ะรุ่นน้องคนไหนที่ยังเหลือบ้างผมแค่รู้สึกว่า A อ่ะน่าจะไม่ได้ทำอะไรและขณะเดียวกันเนี่ยตอนเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยผมเคยเห็น A เอาเพลงตัวเองมาเล่นผมก็รู้ว่า A มันทำเพลงผมก็เลยไปหาเฮ้ย A ว่างอยู่เปล่า A บอกว่างเฮ้ยช่วยทำทีซีดหน่อยเนี่ยพี่จะทำล็อกกับแจ๊สบนกัน A บอกเอาดิเนี่ยเขาทำห้องซ้อมมีสตูดิโออยู่ที่บ้านง่ายๆครับเฮ้ยสะดวกเลยผมก็เลยไปหา A ไปทำงานอยู่กับ A คลุกอยู่ด้วยกันครับช่วงประมาณปี4เทอม1ก่อนที่ปี4เทอม2ผมจะไปฝึกสอนหลังจากนั้นเราก็เริ่มคลุกกันแล้วก็มี2คนฮะมือกลองตอนแรกที่มาเล่นให้เราคือพี่เชษฐ์สมัยบัฟฟาโลว้าวเพราะผมรู้จักแกจากพี่เต็นผมรู้จักวงนี้มานานแล้วพอผมไปให้พี่เชษฐ์ช่วยตีกลองให้ก่อนเนี่ยซึ่งตอนนั้นสมัยบัฟมาหรือยังฮะหมายถึงยังไม่เป็นสมัยบัฟยังเป็นพี่เชษฐ์มีพี่มือเบสอีกคนนึงแล้วก็มีพี่หนึ่งเขาทำวงกันชื่อวงเวียนใหญ่เล่นให้สุบุญเลี้ยงเป็นแบ็กอัพสุบุญเลี้ยงพี่คนมือเบสชื่อพี่ออสแต่ผมจำมันสลับอย่างนี้นะเพราะมือกลองคือพี่เชษฐ์มือกีตาร์คือพี่เต็นใช่มือคีย์บอร์ดคือพี่หนึ่งใช่ก็คือไลน์อัพสมัยบัฟอยู่แล้วแต่เพียงแค่มือเบสผมจำไม่ได้ว่าดิดหรือพี่ออสครับเพราะว่าพี่ออสเป็นเพื่อนพี่เชษฐ์แล้วเขาอยู่อพาร์ตเมนต์ด้วยกันครับอพาร์ตเมนต์พี่เชษฐ์อยู่ตรงแฮปปี้แลนด์ครับผมเคยไปเพราะว่าก็มีสตูดิโอตอนให้แกช่วยทำเพลงนะแกยังมาตีกลองให้ผมอยู่และขณะเดียวกันณเวลานั้นน่ะ Blackhead ทำเพลงแล้วมาใช้สตูดิโอที่นั่นพวก Blackhead ก็เลยสนิทกับสมัยบัฟครับผมก็เลยหลุดไปรู้จักกับพี่ๆเขาเอกกับยุ่นอะไรพวกนี้ก็เลยรู้จักกันหมดเลยก็เลยกลายเป็นตระกูลใหญ่ตระกูลแก๊งพวกนี้แล้วพอสักพักนึงเนี่ยพี่เชษฐ์บอกพี่จะบวช
ครับ พอพี่จะบวชพี่จะออกเทปพี่คงเล่นกับนอไม่ได้แล้วผมบอกไม่เป็นไรพี่เชษเดี๋ยวผมหาใหม่พี่ตามสบายเลยผมก็เลยไปชวนบอสที่เป็นรุ่นน้องมาตีกลองให้ทำไมถึงเป็นพี่บอสครับ ตอนนั้นมีเท่านั้น คือไม่เห็นใครแล้วก่อนหน้านั้นน่ะมันจะมีนิตยสารบันเทิงคดีของพี่ซันมโนพุตานแล้วคราวนี้1คอลัมน์ในนั้นเนี่ยคือ College Artist คนทำคือนิสิตสาว2คนจุฬาชื่อตุ๊กติ๊กกระโบครับรุ่นเดียวกับผมครับเขาจะสัมภาษณ์นักศึกษาดนตรีที่โดดเด่นในแต่ละสถาบันในฉบับละ1คอลัมน์ฉบับละ1คนฉบับ1คน Modern Dog เคยลงซีเปียเคยลงวงนู้นวงนี้เคยลงแล้ววนมาถึงผมกับรุ่นพี่ที่ประกวดโค้กในปีนั้นครับมาสัมภาษณ์ผมก็มาสัมภาษณ์ผมลงฉบับหนึ่งผมยังเก็บไว้อยู่เลยนะหลังจากนั้นเขาก็ถามผมว่านอมีใครแนะนำอีกไหมผมบอกเอนี่ไงเขาก็เลยสัมภาษณ์เอลงอีกฉบับหนึ่งซึ่งโจ้ลงไปก่อนแล้วตอนที่มันได้แชมป์ Thailand Folk Music Award ที่บอกว่าโจ้มันดังอยู่แล้วครับคราวนี้นะประจวบเหมาะนะช่วงเวลานั้นเนี่ยบันเทิงคดีคอลัมน์นี้เขาจะจัดงาน College Artist Partyเหมือนเป็นคอนเสิร์ตแหละใช่ครับเหมือนที่เรากำลังจะทำกันนั้นครับครับเขาก็เรียกไอ้พวกที่เคยลงคอลัมน์ทั้งหมดมาประชุมมาหมดเลยผมก็เจอพี่ซันเจอวงนู้นวงนี้แต่ไปหมด Modern Dog ซีเปียมากันหมดเลยที่เคยลงผมก็ไปถึงก็เขาก็บอกว่าจะจัดนะแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้อีกประมาณ3เดือนให้พวกเราไปเตรียมตัวกันก่อนว่า1เล่มต่อ1โชว์1เล่มต่อ1โชว์ใครลงเล่มไหนก็โชว์นะครับออกมาเองก็ถามผมทำไงดีวะเพราะว่าเขาก็ไม่รู้โชว์อะไรส่วนผมเล่นกับรุ่นพี่เอางี้ไหมเราเล่นด้วยกันเราเล่นด้วยกันลองถามไว้โจ้มันจะโชว์อะไรเพราะตัวมันเองก็ไม่น่าจะมีอะไรเพราะเขาเป็นแค่นักร้องใช่มันก็ไม่น่าจะทำแบรนด์อะไรซึ่งตอนนั้นผมกับเอกพยายามทำวงอยู่ครับแล้วก็พี่เชษเพิ่งออกไปครับมันยังผมยังจำได้เลยพูดว่าถ้าได้คนนี้ก็เยี่ยมเลยคือหมายถึงตัวพี่โจใช่ผมก็เลยโทรไปปรากฏว่าโจ้มันยังไม่ทำอะไรจริงด้วยบอกให้ดีเอาดีกูยังนึกอยู่เลยเนี่ยว่ากูจะร้องอะไรดีเฮ้ยซึ่งก่อนหน้านี้หมายถึงว่าก่อนหน้านั้นก็คือรู้จักกันอยู่แล้วแหละแต่ไม่ค่อยได้เจอกันไม่ได้รวมงานอะไรกันรู้จักว่าไอเนี้ยมันเป็นแชมป์โค้กปีนั้นตอนที่เขาไปมหาวิทยาลัยแล้วพี่ทักกันก็เป็นเพื่อนต่างมหาลัยที่เจอกันก็ทักทายกันเนี่ยก็เลยโทรไปชวนปรากฏว่าชวนมาเงาด้วยก็เรียกมาจอยกันแล้วบอสตีกลองแล้วก็เริ่มทำเพลงซึ่งตอนนั้นทำเพลงเก็บไว้พอสมควรก็มีเพลงนิทานมหากุฏที่ว่างเนี่ยแหละมีตั้งแต่ตอนนั้นเรามี5เพลงระหว่างที่เราจะซ้อมเตรียมไปโชว์รายงานเนี้ยฮะเขาก็เริ่มวางแผนว่าต้องทำเดโมส่งค่ายเพลงแล้วก็ไปอัดเพลงที่ห้องอัดแถวกล้วยน้ำไทยซึ่งวงที่อัดอยู่เหมือนกันคือ December ผมเจอคุณต้นมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วพี่ต้น December ใช่เราก็เจอเขาอัดอยู่แล้วเราก็ไปอัดจำได้เจอ December พออัดได้มาเดโม5เพลงเขาก็เริ่มมาไปเสนอตามที่ต่างๆก่อนที่จะถึงวันโชว์ของปาร์ตี้นั้นด้วยเราเริ่มทำวงแล้วตอนนั้นซึ่งก็เป็นไลน์อัพผมใช้คำว่าเป็นไลน์อัพออฟฟิเชียลใช่ครั้งแรกละใช่ก็คือมีพี่นอใช่มีพี่โจ้ครับมีพี่เอและมีพี่บอสใช่ครับครับทำเดโมเสนอค่ายละครับฮะก็ไปเสนอตาม Grammy Sony คือเขาบอกว่าผมรู้จักพวกทีโบนใช่ไหมพอเล่นแจ๊สกับพี่เล็กฝากส่งพี่ก๊อฟหน่อยพี่ก๊อฟทีโบนตอนนั้นอยู่ Sony ผมก็ฝากไปรู้สึกว่าจะเป็นคุณปีเตอร์กันมั้งจำไม่ผิดเคยมีเรียกเราเข้าไปครั้งหนึ่งคือที่ Grammy พี่นิกเนี่ยเรียกวงพอสเข้าไปพี่นิกวิเชียรใช่เข้าไปแต่เหมือนว่าเราเหมือนมีข้อแม้อะไรบางอย่างซึ่งเราไม่เอาผมก็ติดแดกเหมือนกันบางอย่างเนี่ยก็ไม่เอาก็ได้ ก็เลยไปไม่ถึงไหนก็เลยออกมาเทอร์นี่ก็บอกว่ามีค่ายหนึ่งน่าสนใจคือมันเป็นค่ายของ Modern Dog ที่ Modern Dog อยู่ผมไม่รู้จักหรอกไม่รู้ไม่รู้ได้ไงบอกชื่อ Bakery Music ซึ่งตอนนั้นเบเกอรี่ถือว่าใหม่มากแล้วกำลังมาเลยเพราะบอยโกศิยพงษ์โมเดิร์นด็อกโจอี้บอยกำลังตูมตามซึ่งมันกำลังแบบปล่อยอะไรที่มันเป็นผมเชื่อว่าเป็นโมเดลใหม่ๆใช่อยู่ริทิมบอยอัลบั้มนั้นออกมาก็หน้าปกก็เป็นเด็กใครก็ไม่รู้แถมอัลบั้มนั้นเป็นอัลบั้มของคนชื่อบอยแต่ไม่มีคนชื่อบอยร้องเลยว่ะ อะไรอย่างเงี้ยคือผมจำได้สมเกียรติอะไรเงี้ยซีมิกสมเกียรติแล้วซีมิกคือใครวะอยู่ๆก็หน้าปกเป็นสีใส่แว่นตาใช่แล้วเพลงก็มิกมาแล้วอยู่ๆก็มีเพลงที่เราฟังตั้งแต่เด็กตาอินกับตานาแต่เอามามิกซะอย่างนั้นรักคุณเข้าแล้วอะไรอย่างนั้นลมหายใจใช่อะไรอย่างนี้มันใหม่จริงซึ่งพอเขาบอกไปเสนอค่ายนี้ผ
ผมก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนจนกระทั่งวันหนึ่งเอมพาไปที่สยามผมไม่รู้เอมรู้ได้ไง ครับ ไปแล้วก็เอาเดโมไปเสนอที่ค่ายเพลงแล้วก็ลงมาผมก็ประมาณลงมาข้างล่าง That's it แค่นี้เหรอแล้วไงก็ไม่รู้รอเขาเรียกก็คงแห้วเหมือนเดิมแล้วมั้งก็เฉยๆจนกระทั่งเราก็มาทำเตรียมตัวทำงานที่จะขึ้นโชว์ของบันเทิงคดีจนถึงกำหนดครับวันนั้นพอดีเราก็ขึ้นไปเล่นต่างคนต่างก็เล่นเราก็เล่นไปเล่นเสร็จปั๊บระหว่างเก็บของที่หอประชุมธรรมศาสตร์ ครับเล่นเสร็จปั๊บมาเก็บของเตรียมจะกลับเอมาสะกิดเฮ้ยมีสุกี้ชวนคุยบอกไม่กินกูอิ่มแล้ว ไม่ใช่ชวนไปกินสุกี้คนชื่อสุกี้เรียกไปคุยใครว่าสุกี้เจ้าของค่ายเบเกอรี่ก็ส่งเดโมไปแล้วไม่เหรอเฮ้ยเขามาดูเรียกไปคุยกับเขาเราก็ไปคุยเขาบอกเลยสุกี้มาครับนัดไปคุยที่บริษัทหน่อยที่เบเกอรี่เนี่ยทางเราสนใจผมในใจดึงผมไม่เชื่อหรอกไม่จริงหรอกเพราะเราก็ผ่านอะไรที่แบบมาเยอะเหมือนกันคือระหว่างนั้นเราก็ตระเวนเล่นตามมหาลัยด้วยนะผมอยากรู้ว่าน้องอะไรก็ไปหมดผมอยากรู้ว่าก่อนที่จะไปถึงการส่งเดโมค่ายเบเกอรี่อ่ะในช่วงตะเวนตอนนั้นนะพี่นอส่งเยอะไหมเยอะครับเยอะจำได้ว่าคือค่ายเมืองไทยมีกี่ค่ายก็ส่งหมดโดยเราก็นึกว่าไอเนี้ยน่าจะเป็นความหวังของเราคราวนี้พอพี่สุกี้เรียกไปคุยผมก็ไปที่บริษัทจำได้เลยเข้าไปถึงแกก็นั่งคุยแกพูดอะไรผมฟังไม่รู้เรื่องเลยก็เป็นเรื่องของธุรกิจดนตรีครับเขาถามว่ามีอะไรจะถามไหมผมมีข้อแม้เดียวถึงบอกดิเรกชันความคิดชัดเจนผมต้องทำดนตรีเองนะครับเพราะผมได้ยินมาว่าส่วนใหญ่มือใหม่จะมีคนอัดให้ครับซึ่งกูไม่ยอมสุกี้หัวเราะกากเลยบอกนอที่เบเกอรี่เราเป็นอย่างนี้อยู่แล้วยูต้องทำเองแล้วยูสงสัยอะไรไหมผมแค่นั้นผมไม่สงสัยอะไรอีกแล้วครับแล้วก็ถามบอสมีอะไรถามบอสบอกว่าแล้วเรื่องจ่ายตังค์นี่ยังไงฮะ เอาก็ทำมาหากินนะบอสมันเป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วทุกวันนี้มันถึงเป็นผู้จัดการวงไง ต้องดูแลดูแลความเป็นอยู่นั่นแหละจนกระทั่งแบบพี่ซุกี้คุยเขาก็ในลักษณะที่ลงมาจากเบเกอรี่ตอนนั้นผมก็ยังไม่เชื่อนะเขาเอาเราอ่ะผมอย่างนี้มันก็เท่านั้นละมั้งมันก็เดี๋ยวเขาก็ลืมเราเขาคงไม่อะไรที่เรียกคุยไปงั้นแหละจนกระทั่งมีคลื่นวิทยุชื่อ Pirate Radio ของพี่วินิตตอนนั้นเขามีนโยบายคือดึงกับพวกคอลเลจเนี่ยที่ทำวงเนี่ยเข้าไปเล่นข้างในเล่นสดในห้องจัดรายการวิทยุในจัดรายการแล้วก็วงพอดเป็นหนึ่งในเขาเรียกเข้าไปผมก็เจอพี่วินิตเขาก็เรียกเขาวงชื่ออะไรวงพอดดูนี่ครับเชิญปั๊บออกมาเล่นแล้วแกอัดไว้ครับแกอัดแล้วก็เล่นที่ว่างเลยอะไรเนี่ยฮะแล้วแกเปิดในรายการว่าไอ้นี่วงนี้นะครับอาทิตย์ที่แล้วมาออกชื่อวงพอดนี่เพลงนี้วงพอดขึ้นชาร์ตไพเรตมาตั้งแต่ตอนนั้นเพลงที่ว่างโดยที่ยังไม่ได้อัดจริงเลยและยังไม่ได้ออกอัลบั้มแรกยังไม่ได้ออกยังไม่ได้เซ็นสัญญาโดยพี่สุกี้แค่คุยไว้เฉยเพลงที่ว่างมีกระแสแล้วในไพเรตก็เลยมีแฟนคลับถามถึงโจ้ถามถึงวงพอดตั้งแต่ตอนนั้นเขาคือใครกันบ้างอะไรอย่างนั้นนะครับแล้วคราวนี้Pirate Radio เนี่ยเขาจัดงานคอนเสิร์ตที่ Hard Rock Cafe สยามมันพอดีกันหมดเลยเขาจะเอาศิลปินเล่นแล้วก็เอาวงนิสิตเล่นเปิดครับแล้วคราวนี้ผมก็ได้ไปดูอยู่งานนึงไปดูตัวอย่างเป็นวงอะไรเป็นศิลปินไม่แน่ใจแต่วงเปิดคือโยคีเพย์บอยผมก็เห็นโป้ผมก็เห็นโป้เห็นทีมเขาแต่ตอนนั้นยังไม่ใช่ทีมทั้งตีนี้นะจะเป็นรุ่นน้องโป้ที่มอรังสิตครับผมก็ไปดูก่อนเดี๋ยวพ่อเราจะต้องเล่นอาทิตย์หน้าหุยวงนี้มันโคตรเจ๋งเลยแล้วตอนที่วงพอดเล่นเนี่ยเราจะเล่นเปิดให้ออนาลีซึ่งโป้ก็จะมาเล่นให้ออนาลีด้วยครับอันนี้พอไปถึงปั๊บออนาลีเล่นเนี่ยแล้วผมก็ทักทายโป้บอกคนเคยเห็นกันมาก่อนแล้วงานนั้นน่ะพอออนาลีที่อยู่เบเกอรี่มิวสิกไปเล่นน่ะคนที่ทำค่ายเบเกอรี่ก็มาดูนั่นคือพี่สมเกียรติกับพี่เอื้องครับแล้วคราวนี้เขาไม่เห็นพอสเขาก็ไปคุยกับสุกี้ว่ามีวงนึงที่เล่นเปิดได้ออนาลีน่าสนใจมากเลยชื่อวงพอสสุกี้ก็เลยบอกว่าเฮ้ยวงเนี้ยคอมมิตไว้แล้วเรียกเข้ามาเลยเราก็เลยได้กลับไปที่เบเกอรี่อีกทีนึงแล้วก็เซ็นสัญญายังจำได้เลยพอเซ็นสัญญาที่เบเกอรี่วันนั้นสุกี้มาตบหลังผมบอกไปอยู่ไปกินเหล้า คือแบบไปฉลองได้แล้วอะไรเงี้ยอยู่เป็นศิลปินแล้วนะนั่นแหละครับคือผมเซ็นสัญญาวันนั้นแล้วก็หลังจากนั้นผมก็ไปฝึกสอนโดยที่ผมรู้แล้วว่าผมจะเป็นศิลปินครับแล้วมีเรื่องนึงที่ผมยังไม่ได้เล่าเวทีสุดท้ายที่เราเล่นด้วยกันก่อนที่คุณโจ้จะจากไปอ่ะคือหอประชุมธรรมศาสตร์ซึ่งเป็นเวทีที่เราเล่นแล้วพี่สุกี้มาเจอแล้วคือเวทีเริ่มแรกของวงพอสกับเวทีสุดท้ายในยุคโจ้คือเวทีเดียวกัน
ที่หอประชุมธรรมศาสตร์ผมยืนโบกมือให้เขาหลังเวทีว่าโจกลับแล้วนะเฮ้ยเจอกันเพื่อนมันก็เดินผมก็หันหลังกลับเพราะตอนนั้นผมเล่นกับ Today Score Kid ต่ออันนั้นคือเจอกันครั้งสุดท้ายแล้วเวทีสุดท้ายซึ่งเป็นสถานที่เดียวกันใช่ครั้งแรกที่ได้เล่นและครั้งสุดท้ายที่ได้เล่นแล้วมีรูปถ่ายใบสุดท้ายที่ถ่ายด้วยกันคือหลังเวทีธรรมศาสตร์ที่เราถ่ายด้วยกัน4 คนแล้วเวทีแรกที่เฟ้นร้องกับพอสคือหอประชุมธรรมศาสตร์ไม่รู้มันเป็นบ้าอะไรกับหอประชุมธรรมศาสตร์หมายถึงว่าที่พี่เฟ้นขึ้นไปเป็นในฐานะนักร้องในนามพอสแล้วนะมันเป็นงานที่เล่นดนตรีถวายในหลวงร.9 ครับเราใส่ชุดดำกันทั้งหมดแล้วเฟ้นขึ้นไปร้องพอสหลังจากที่ได้เซ็นสัญญาเข้ากับ Bakery Music ถ้าคนแค่ฟังเพลงพอสจะรู้สึกว่าพอสคือวงที่ดังมากนะเพราะว่ามีเพลงฮิตโอ้โหข้อว่าที่ว่างข้อความลับดาวโน่นนี่นั่นแต่เอาจริงๆถ้าเราไปดูหรือใครที่ทันยุคนั้นคือผมมาซื้ออัลบั้ม Push Me Again ครับในสิ่งที่พี่น้องเคยเล่าอัลบั้มนั้นคือไม่ได้ success เท่าที่จริงๆผมเถียงนะพอสไม่ได้ดังมากผมอยู่ในเหตุการณ์จริงผมรู้สิใช่เพราะผมรู้ว่าเราไม่เคยเป็นวงเมนสตรีมของเมืองไทยเลยตอนออกอัลบั้มแรกไม่ว่าจะตอนไหนก็แล้วแต่เราไม่เคยมีงานทัวร์อะไรมากมายเราไม่เคยเป็นวงดังขนาดนั้นคือตอนที่สมัยโจยังอยู่อะวงที่เขาดังกว่าเราก็คือพวก Fly Why Not Seven ค่ายเมนสตรีมใช่แม้กระทั่งอินดี้ด้วยกันก็จะมีมอกระจายออดี้ดังกว่าเราครับใช่ซึ่งเราไม่เคยดังแบบเป็นบอสเมนสตรีมถึงขั้นเป็นวงหลักในการมีเฟสติวัลอะไรก็แล้วแต่ต้องมีพอดไม่ใช่เลยพอดเหมือนวงประมาณถ้าเกิดว่า Fly หรือ Why Not Seven หรืออะไรเงี้ยเป็นวง A บวกของเราอยู่ประมาณ C ด้วยซ้ำไปประมาณนั้นซึ่งในถามเพลงมันก็เป็นแบบนี้แหละแต่เราเฉยๆนะเพราะผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ง่ายนะที่จะเป็นแบบนั้นเพราะเขาเป็นค่ายใหญ่โจอี้บอยเนี่ยดังมากขนาดในค่ายเดียวกันคือค่าย Bakery Music อะ Triumph Kingdom ยังดังกว่าเราอีกนึกออกไหมครับคือใน Bakery Music เขาจะมีวงดังของเขามันจะมี Triumph Kingdom Joey Boy Modern Dog พวกนี้คือ Big Artist กว่าเราด้วยซ้ำไปพอไม่ได้ขายดีขนาดนั้นณเรื่องจริงๆอะนะเพียงแต่ว่าทุกคนบอกเป็นไปได้ไงพี่นอพวกเรารู้จักเพลงพอดคุณรู้จักเพลงพอดเพราะเรื่องคุณโจทำให้มันมีกระแสณตอนนั้นแต่ไม่จริงอันนี้เถียงศิลปินว่ะผมเถียงศิลปินว่ะคือหมายถึงว่าโอเคถ้าพี่นอบอกว่าพอสเป็นวงที่ไม่ได้ถึงขั้นขึ้นเมนสตรีมอันนี้เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วยเพราะว่าเวลาสมัยก่อนเวลาเด็กม.ปลายคนหนึ่งที่มันจะไปชอบซื้อเทปทุกวันอ่ะมันจะเห็นพอสอัลบั้มแรกหรืออัลบั้มไหนก็ตามมันจะวางอยู่เทือกแบบเทือกกลุ่มอินดี้เป็นแบบ Stone Soul พอสจำ Stone Soul ได้คุณเนไม่ธรรมดาแล้วมีอะไรนะมี Paradox มีSoul After Sex รุ่นมันจะวางอยู่กลุ่มเดียวกันพอสเนี่ยอัลบั้มแรก Push Me Again เนี่ยสำหรับตัวศิลปินก่อนตัวพี่นอเองก่อนก็ได้ครับ success ไหมผมเด็กกับคุณเนคือแค่นั้นผมก็เอาแล้วอะแค่นั้นผมก็ดีใจจะตายอยู่แล้วใครเป็นโปรดิวเซอร์ครับตอนนั้นพวกเราเป็นกันเองครับทำกันเองใช่ 100% ใช่ครับเราเกือบถึงที่1ของ Hot Wave เราก็โอเคแล้วอะเราอยู่ที่2เงี้ยไม่เชิง 100% คือมีเพลงที่พี่บอยช่วยแต่งยื้ออะไรเงี้ยอันนั้นอยู่ในอัลบั้มแรกถูกมั้ยอัลบั้มแรกอัลบั้มแรกคือถ้าเพลงที่คนรู้จักทุกวันนี้มีอะไรบ้างก็มีที่ว่างมียื้อนี่แหละพอมันทำมาเป็นอัลบั้มอย่างเงี้ยใครเป็นคนเคาะว่าโอเคผ่านแล้วทำอัลบั้มปล่อยเลยไม่มี Bakery Music ไม่ได้มาด้วยวิธีแบบนั้นแล้วมันเป็นวิธีแบบไหนอะ Bakery Music ผมทำงานมาทุกค่ายนะบอกก่อนผมทำอินดี้แย่ๆของตัวเองทำอินดี้กับเพื่อนทำเจ๊งทำนู่นผมเคยอยู่แกรมมี่ผมเคยอยู่ค่ายใหญ่เคยทำโปรดิวซ์ให้น้องคนนู้นคนนี้เยอะแยะครับวิธีมันแตกต่างโดยสิ้นเชิงแล้วที่เบเกอรี่คือเอาศิลปินลีดแล้วทีมงานตามถ้าศิลปินเคาะแล้วว่าได้ศิลปินจะทำอย่างนี้ทีมงานจะตามทำแบบนั้นให้คือสังเกตง่ายๆศิลปินเบเกอรี่นะครับแค่เปิดดนตรีมา2บาร์แรกคุณรู้แล้วนี่ทีเชเดตคุณรู้แล้วนี่โซอัฟเตอร์ซิกคุณรู้แล้วว่านี่โจอีบอยครับนี่คือT43 นี่คือสมเกียรตินี่คือบอยคุณรู้แล้วแต่ก็ยังไม่ร้องครับพอสก็เหมือนกันเป็นหนึ่งในนั้นแต่มันจะไม่ดังทุกเพลงมันจะมีบางเพลงที่แปลกๆซึ่งไอ้แปลกๆเนี่ยเยอะ
Bakery Music แต่ว่าบางอัลบั้มที่เขา produce เข่งมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วดังทั้งชุดก็มีนะเหมือนพี่บอยโกศิยพงษ์เงี้ยโอ้อันนั้น ใช่Million Way to Love นี่ก็ผมว่าดังทุกเพลงนะ Little Man Boy นี่ผมเชื่อ ใช่ ว่า ใช่ สำหรับผม Little Man Boy นี่คืออัลบั้มที่แบบเปลี่ยนโลกเลยนะเปลี่ยนโลกผมด้วยนะ พี่บอยแกเป็นซองไรเตอร์ อ ของเรามันมาจากนักดนตรีอ่ะได้แค่นี้ก็ดีถมไปแล้วเลย แล้วตอนนั้นน่ะในด้านยอดขายการตลาดไม่ได้ success ขนาดนั้น Push Me Again ตอนแรกเจ๊งด้วย ใช้คำว่าเจ๊ง เจ๊งเลยเพราะว่ามันไม่ถึง break even ครับด้วยระยะเวลาโปรโมท3 เดือนเพลงเราไม่ไปถึงไหนเลย Bakery Music ก็เลยขอปรับแผนในการโปรโมทวงพอสก่อนที่จะไม่เอายังมีอะไรบางอย่างที่คิดว่ามันก็ยังดีอยู่นะขอ ให้โอกาสแก้ตัว ให้โอกาสแก้ตัวคือเปลี่ยนปกเพิ่มเพลงเปลี่ยนปกเพราะว่ามันมีความเชื่อที่ว่าปกแรกมันไม่เห็นหน้าศิลปินมันเป็นผู้หญิงนั่งอยู่บนเตียงแล้วมีผู้ชายนอนหันหลังเป็นผู้ชายแก่ซึ่งเราก็ติดเหมือนกันที่จะทำแบบนั้น นั่นแหละซึ่งคืออะไรไหนคือพอดไหนคือโอเคเราก็เลยแบบเข้าใจได้มันต้องเปลี่ยนปกเพิ่มเพลงเปลี่ยนปกคือให้เห็นหน้าเห็นตาพวกเราเขาก็เลยจับพวกผมมาแต่งตัวใหม่รีใหม่แล้วก็ไปถ่ายที่ Brew House ให้เห็นหน้าเห็นตาทุกคนพี่เอตัดผมสั้นวันนั้นเพราะก่อนหน้านั้นเอผมยาวตลอดและอีกส่วนหนึ่งที่เอเขายอมตัดด้วยเพราะว่าเขากำลังจะฝึกสอนเขาปี 4ส่วนผมจบแล้วเขาต้องตัดผมสั้นอยู่แล้วอันนี้เอก็ตัดผมสั้นแล้วก็เลยเปลี่ยนปกแล้วเพิ่มเพลง2เพลงก็คือเพลงมีเพียงเราแล้วก็ที่ว่างเอามาทำเป็นอะคูสติกให้เบากว่าลงมันช่วยไหมครับได้ผลมากปรากฏว่าจากการเปลี่ยนปกเพิ่มเพลงที่ว่างขึ้นชาร์ตแต่เป็นที่ว่างเวอร์ชันเก่าอ่ะแหละเป็นออริจินอลเวอร์ชันนั่นแหละใช่แล้วก็มีเพียงเราก็ตามมาอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นเราก็เริ่มมีไปทัวร์ที่นู่นที่นี่เริ่มจะมีแอคทิวิตี้เริ่มมากขึ้นไปถ่ายรายการในนู่นนี่ก็จากตรงนี้แหละฮะแล้วอัลบั้ม2ล่ะครับอัลบั้ม Evo Nova คือตอนนั้นสนุกไปหน่อยเขาก็ยังปล่อยด้วยวิธีเดิมศิลปินลีดไปที่เหลือทีมงานตามครับศิลปินช่วงนั้นไม่รู้ทำอะไรไปดูหนังมันจะมี Deep Impact ดัมมาเก็ตดอนอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นหนังพวกหนังโลกแตกดาวหางชนโลกวิทยาศาสตร์มันต้องมาในการมิติห่วงเวลาพี่เอมีตังขายชุดแรกได้ซื้อซินธิไซเซอร์จากเดิมเป็นมือกีตาร์เพิ่มเล่นซินเข้าไปอีกก็มีเสียงจวิจวัดโอ้โหตื่นเต้นแต่ยุคนั้นมันใหม่นะจวิจวัดหมุนฟิวโอ้ยชอบมากเราเริ่มรู้สึกว่ากูต้องไปในทิศทางนี้ผมจากเดิมเล่นเบสดีๆไปซื้อเอฟเฟกต์มามีตะปูตะป้าตะปูมันต้องใช้แล้วอันนี้เอาให้สุดมันต้องเป็นแล้ววงไอดอลตอนนั้นที่ผมชอบมากคือจามิโรควายเห็นภาพreference เลยครับ Planet Earth แน่นอนอันนี้ต้อง Planet Earth แล้วเราจะต้องแบบมาอย่างนี้แน่ๆทำออกไปเพลงก็แต่งปกตินั่นแหละจริงๆแล้วเนื้อเพลงเป็นปกติรักคือคำตอบโลกที่เป็นหนึ่งก็เป็นเพลงธรรมดาแต่เพิ่มเสียงจวูจวาดเข้าไปโจเป็นคนบอกว่าให้ชื่อชุดว่า Evo Nova โจเป็นคนตั้งตอนแรกจะบอกว่า Evo Nova Second Contact from the Space ครับโจพูดเขาตัดเดี๋ยว Evo Nova มันจะไปไหนนักหนานั่นรวมถึงการถ่ายรูปเพราะโปรดักชันเตรียมตัวเยอะมากครับเพราะตอนได้ว่าโปรดักชันคนทำเสื้อผ้าใช่คนทำเสื้อผ้าคือพี่ตือนะจริงป่ะพี่ตือนะแกจำได้หรือเปล่าเหอะแต่ผมใช้คำว่ามันผมเรียกว่ามันไซไฟมากเลยนะแล้วช่างผมอ่ะชื่อลิเลียนดังมากในยุคนั้นเป็นฝรั่งเป็นคอนเซปต์ที่ตั้งใจให้ออกมาอยู่แล้วตั้งใจให้เป็นอวกาศทั้งดนตรีด้วยสีสันด้วยใช่ผลตอบรับล่ะครับลงเหวไป ไปอยู่ในเหวเลยคือต้องใช้คำว่าดรอปกว่าอัลบั้มแรกมันมีหลายอย่างที่ทำให้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเบเกอรี่เป็นค่ายเล็กหลังจากที่เราออกชุดนี้มานอกจากมันจะเฟี้ยวฟ้าวไปหน่อยแล้วโจอี้บอยตามหลังด้วยชุดฟันโอ้อันนั้นกระหึ่มมากใช่เจอกากีนังเข้าไปใช่พนักงานต้องทำโจอี้บอยหมดผมเข้าใจนะด้วยความที่บริษัทมันเล็กใครมาศิลปินคนไหนมาต้องเทไปทางนั้นมันก็ต้องปล่อยแล้วยิ่งมันมี MV อยู่เพลงเดียวคือรักเธอทั้งหมดของหัวใจครับโชคดีที่มันยังมีเพลงนี้และเพลงที่เหลือมันไม่ได้ถูกพิสูจน์ว่าคนจะชอบหรือไม่ชอบเพราะมันหมดวาระไปก่อนมันสรุปเลยว่าไม่ได้แล้วแสดงว่าถ้าเอาในแง่ความสำเร็จอัลบั้ม Evo Nova น่าจะเป็นอัลบั้มที่ดรอปที่สุดของแย่ที่สุดใช่ครับใช่ไหมฮะทุกวันนี้ถ้ายังหาได้ก็จะเป็นชุดนี้ที่ยังพอเหลืออยู่ในตลาด ผมเจอที่เชียงใหม่ขายเต็มเลยเป็นแผงเทปแต่คนจะเข้าใจ
อันนี้ในระหว่างทางนะขอกลับมาปัจจุบัน ครับ คนจะมักจะเข้าใจว่ารักเธอทั้งหมดของหัวใจอ่ะมันเป็นเหมือนกับเพลงที่แต่งให้พี่โจตอนพี่โจเสียแต่จริงๆมันอยู่ในอัลบั้มนี้ตั้งแต่ตอนพี่โจอยู่แล้วโจ้เพิ่งเสียน้องชายชื่อจ๊อบน่าจะอยู่เชียงใหม่ถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยเจอจ๊อบครั้งเดียวครับก็จ๊อบจริงๆน่าจะรุ่นไล่ๆผมเพราะโจ้เขาแก่กว่าผมนิดนึงครับผมเคยเจอเขาครั้งเดียวผมจำหน้าเขาไม่ได้ด้วยแล้วโจ้ก็เสียใจมากก็เลยมาบอกทีมแต่งเนื้อซึ่งคือพี่บอยโกศิยพงศ์ว่าอยากได้เพลงหนึ่งที่พูดถึงน้องที่เหมือนกับพี่ร้องให้น้องพี่บอยก็เลยบอกว่าต้องแต่งด้วยกันเพราะมันเคยมีภาพแต่งด้วยกันคือเพลงยื้อคือเราไปบ้านพี่บอยแล้วถือกีตาร์ไปแล้วก็นั่งเขียนอยู่ด้วยกันพี่บอยก็เขียนเนื้อเราก็ทำดนตรีกันไปแบบเล่นกีตาร์ร้องกันไปพี่บอยก็ช่วยเขียนนะเวลานั้นได้เพลงยื้อมาพี่บอยบอกว่ามันต้องมีทำบรรยากาศอย่างนั้นอีกครั้งหนึ่งเราก็เลยไปที่บ้านแกแล้วเนี่ยก็มาออกเป็นรักเธอทั้งหมดของหัวใจคือพี่บอยช่วยเขียนเนื้อแสดงว่าถ้าเอาที่มาจริงๆก็คือเป็นเพลงที่พี่โจอยากจะมีสักเพลงเพื่อดำริของโจเพื่อพี่บอยรับโจทย์เขียนให้น้องใช่น้องชายที่เพิ่งเสียไปใช่ครับแต่มันกลายเป็นเพลงที่ทุกวันนี้พอร้องแล้วมันกลายเป็นนึกถึงพี่โจแทนเนาะโจมันร้องเพลงที่เกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้เยอะนะธารทัศน์ธีรวัฒน์เนี้ยอยู่ในชุดแรกเนี่ยธารทัศน์ธีรวัฒน์คือเพื่อนของเอ2 คนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วประสบอุบัติเหตุแล้วก็จากไปก่อนณเวลานั้นปีนั้นเนี่ยเหมือนจะมีข่าวว่าคนที่ชื่อนำหน้าด้วยทอธงเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าไม่ดีในปีนั้นแล้ว2 คนเนี้ยเขาเสียชีวิตพร้อมกันเอก็เลยแต่งเพลงชื่อธารทัศน์ธีรวัฒน์แล้วโจ้ร้องผมรู้สึกว่าโจ้ทำไมร้องเพลงพวกนี้บ่อยจังวะอะไรเงี้ยเพลงที่แบบนึกถึงอะไรแบบนี้ในเรื่องที่แบบอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยกลายมาเป็นรักเธอทั้งหมดของหัวใจใช่ครับแล้วก็น่าจะเป็นเพลงที่ดังที่สุดในอัลบั้ม Evonova ใช่จนมาถึงทุกวันนี้ใช่แต่ซึ่งถ้าเกิดกลับไปยุคนั้นมัน drop เพลงนั้นมาไหมรักเธอทั้งหมดมาไหมในยุคนั้นก็มานะพี่นอผมต้องถามคุณฟังมากกว่ามาผมจำได้ว่า Evonova มันคือเพลงเนี้ยมันมาแต่อัลบั้มก็ยอมรับกันแหละใช่มันเหมือนที่พี่นอบอกอ่ะตอนนั้นน่ะพี่โจอ่ะโจอี้บอยอ่ะเขาแรงจริงใช่อัลบั้มฟันนี่แบบมาแบบโอ้โหฉลองล้านตลับอ่ะแล้วค่ายใหญ่ได้แล้วตอนนั้นมันคือพี่โจดันมีผมใช้คำว่าลูกคู่นะเอาให้เห็นภาพก็คือพี่คริสตินที่แบบโอ้โหกากีนังมาอะไรมาแต่ว่าพออัลบั้มนี้ใช้คำว่าอัลบั้มนี้ถ้าตามที่ผมอ่านมาครับอัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มที่ปิดปรับปรุงกิจการ ภาษาจีนเรียกเจ๊งหมดยกแรกจบยกแรกใช่ถูกสั่งพักใช้คำนี้ได้ไหมพักเองด้วยคือมันไม่มาทั้งในแง่ของเพลงกระแสและยอดขายอย่างเงี้ยเหรอครับผมจำลึกถึงขนาดนั้นไม่ได้เพราะว่าผมเด็กเกินกว่าผมจะรู้สึกเจ็บปวดกับมันโอเคผมอะได้มีโอกาสคุยกับพี่สุกี้ก่อนได้คุยกับพี่นอครับคือพี่สุกี้เล่าให้ผมฟังรวมไปถึงเพลงด้วยแหละผมเชื่อว่าคนที่ฟังเพลงติดตามพอสมาตั้งแต่อัลบั้มแรกอัลบั้ม2แล้วพอมาถึงอัลบั้มใหม่เนี่ยสีมันเปลี่ยนมากนะเพราะว่าแม้กระทั่งพี่สุกี้ก็เคยบอกว่าจริงๆวันที่เลือกพอสเข้ามาเนี่ยพอสคือร็อกใช่ร็อกเลยใช่แต่พอมาอัลบั้มใหม่อ่ะเหมือนทิ้งความเป็นร็อกไปเลยเหมือนกันนะพี่มันมีศิลปินนอกค่ายที่ทำแบบนั้นแล้วผมก็ไปช่วยแต่มันไม่ได้มาแบบหักมุมขนาดนี้ผมจำได้ว่าศิลปินของค่าย EMI ครับพี่จอร์จที่เป็นโปรดิวเซอร์พี่จอร์จเป็นโปรดิวเซอร์แล้วเขาเอาเพลง Smile Buffalo เพลงของ Sinjin Brothers มาทำให้เป็นอะคูสติกหน้าปกเป็นพวกศิลปินพวกนี้ยืนขัดกระจกอยู่สีฟ้าคุณเป็นอัลบั้มชื่อใสๆอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจผมไปเจอชุดนี้ที่บ้านพี่บอมสินเจริญบอกพี่ผมอัดชุดนี้นะครับผมไปทำชุดนี้กับเขาผมนึกว่ามันเป็นแค่นั้นเป็นพอสอยู่ดีๆก็มาขัดกระจกกันแล้วก็เอาเพลงพวกนี้มาร้องแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับไปทำล็อกของเราแบบเดิมครับเหมือน Mr. Big MTV Acoustic อะไรอย่างเงี้ยผมนึกว่ามันจะเป็นแค่นั้นแต่ไม่ใช่มันดันเปลี่ยนไปเลยเพราะคนชอบอย่างนี้ชอบแล้วเหมือนจริงๆแล้ว The Eagle ในไออัลบั้มไลฟ์ที่เอา Hotel California มาเล่นน่ะผมนึกว่ามันจะแค่นั้นแต่กลับกลายเป็นว่าคนชอบแบบนี้มันเลยกลายเป็นผมเชื่อว่าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยต้องโทษพวกคุณนะชอบกัน
คือวงอื่นนึกว่ามันเป็นไซต์โปรเจกต์ จริงมันคือไซต์โปรเจกต์ มันคือไซต์โปรเจกต์ ใช่แต่ฟีดแบ็กมันดันทำให้กลับตัวไม่ได้แล้วใช่คนเล่นกีตาร์เพียบเลยนะครับไม่ใช่พี่เอคนเดียวในอัลบั้ม Pause Mine เนี่ยมันมีพี่ทีชัยเดชเล่นเองมีพี่เก๋จิโร่เวลากุลนุเคราะห์ครับมีผมมาเล่นเพลงความลับนะอัลบั้มที่อัดไปอ่ะผมเป็นคนเล่นกีตาร์ผมเล่นความลับกับสัมพันธ์มันไม่ใช่ว่าเหมือนเดิมที่เอรับหน้าที่เป็นมือกีตาร์เหมือนในอัลบั้มทุกคนมาช่วยกันอัดหมดใช่มาช่วยกันอัดหมดเลยแล้วแต่พี่ทีชัยเดชจะแอดไซน์เพราะแกเป็นโปรดิวเซอร์และเป็นชุดแรกที่เราทำงานกับโปรดิวเซอร์ซึ่งไม่ใช่คนในวงฟีดแบ็กที่มันเกิดขึ้นถึงขั้นกลับตัวไม่ได้อะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างในตอนนั้นกับอัลบั้มใหม่ครับพี่น้องหมายถึงกระแสที่มันเข้ามาจริงๆผมรู้สึกในแง่ดีนะผมไม่รู้เอกับบอสเขาคิดอย่างนั้นไหมผมรู้สึกว่า Evo and Nova เรากำลังจมลงครับแล้วไมล์อ่ะมันดึงเราขึ้นกลับไปเหมือนเดิมดึงเรากลับขึ้นมาทำให้เราแบบมีงานโชว์งานแสดงทำให้เรากลับมาทุกคนชอบทุกคนขายดีแล้วมันมาพร้อมด้วยอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญคือมีบุคลากรคือผมจะเรียกกันว่าพี่กุ้งเนี่ยแกเป็นคนทำมีเดียต่างจังหวัดให้วงพอสที่เบเกอรี่รับเข้ามาใหม่ครับแล้วเขามีวิธีใหม่ๆคือพาวงพอสไปเดินสายต่างจังหวัดแกจะขนทุกอย่างขึ้นรถตู้คันเดียวแล้ววงพอสนั่งไปในนั้นเราจะไปกัน4คนรวมแก5มีทีมงานอีกคนเป็น6ทีมงานคนนั้นเป็นซาวด์เอนจิเนียร์ด้วยเอาขึ้นดนตรีขึ้นแล้วเราก็เดินสายไล่ไปเลยรูททางเหนือขึ้นนครสวรรค์ไปแล้วเขารู้จักคลื่นวิทยุในนครสวรรค์เราเข้าทุกคลื่นที่นครสวรรค์เหมือนไปโปรโมทเดินสายเลยเอาโปสเตอร์ไปแจกไปเยี่ยมแผงเทปไล่ขึ้นไปกำแพงเพชรไล่ขึ้นไปจนถึงเชียงใหม่แล้วเขาก็พาเราไปที่นู่นที่นี่แต่เราได้เจอคนเยอะขึ้นเขาทำอย่างเงี้ย4 ภาคกรุงเทพขึ้นไปทางเหนืออีสานไปทางใต้กลับมาดังเลยผมแค่รู้สึกว่าเราไม่ได้ทำงานเป็นวงซะแล้วเพราะบอสเองก็ไปเล่นกลางคืนเองก็ไม่ได้เข้ามาจัดการตรงนี้ผมมาเป็นคนที่แทบจะทุกอย่างของรีไวล์ภายในปกเนี่ยผมเป็นคนเขียนเป็นคนเลือกรูปเป็นคนคัดเพลงมาลงรีไวล์เอาเพลงนี้แล้วไม่มีใครรู้ว่าที่ว่างจริงๆแล้วมี3เวอร์ชันแรกเนี่ยอยู่ในอัลบั้มแรกครับหน้าปกแรกเลยฟังง่ายๆคือมันจะมีเบสปิกกิ้งไปกับกีตาร์ติวนั่นคือเวอร์ชันแรกโอเคที่เบสปิกกิ้งไปกับกีตาร์เลยครับทุกคนได้ยินที่พอสเล่นคอนเสิร์ตทุกวันนี้นั่นคือแบบเวอร์ชันแรกหลังจากนั้นมาที่เราเปลี่ยนปกเพิ่มเพลงเราเพิ่มที่ว่างอะคูสติกซึ่งวิธีการเล่นมันจะเป็นกีตาร์ตีคอร์ดวันที่เปลี่ยนว่าไม่มีกลองเคยได้ยินเวอร์ชันนี้ไม่มีกลองพี่บอสเขย่าใครโอเคส่วนเวอร์ชันที่3อยู่ในอัลบั้มรีไวล์ผมเป็นคนเข้าไปทำส่วนใหญ่ทุกคนจะได้ยินจากอัลบั้มรีไวล์เพราะมันเป็นรวมเพลงทุกคนนี้ซื้อชุดนี้ไปแล้วจะได้ฟังเพลงดังเกือบทั้งหมดแล้วก็รู้จักที่ว่างจากในนี้สังเกตง่ายๆว่ามันเป็นที่ว่างที่มีคีย์บอร์ดซึ่งจริงๆวงพอสมันไม่มีคีย์บอร์ดและเวอร์ชันแรกก็ไม่มีคีย์บอร์ดไม่มีมันมีคีย์บอร์ดอยู่เวอร์ชันเดียวคือไอ้เวอร์ชันรีไวล์เพราะฉะนั้นพอสจะมีที่ว่างมี3เวอร์ชันเดี๋ยวผมจะทำเป็นช็อตผมขอไปทำเป็นช็อตนะ เดี๋ยวไปทำเป็นช็อตแบบที่ว่าง3เวอร์ชันวิธีสังเกตว่ะใช่ถ้าเบสปิกกิ้งคือออริจินอลแท้ๆโอเคดิบเวลาที่เด็กนักเรียนเด็กวัยรุ่นจะฝึกโซโล่ท่อนอินโทรโชว์หญิงเนี่ยอันนั้นคือเวอร์ชันไหนอันแรกสุดฮะเต้าอันนั้นคือเวอร์ชันแรกที่มีค่อยมีใครรู้จักอ่ะคือเวอร์ชันที่2ที่เป็นเวอร์ชันที่บอสเขย่าไข่ใช่ไม่ค่อยมีใช่เวอร์ชันที่3คือมีคีย์บอร์ดทุกคนจะเคยได้ยินจากไอ้มีคีย์บอร์ดเยอะที่สุดเพราะมันอยู่ในอัลบั้มรวมเพลงครับเหมือนที่บอกว่าชุดแรกมันเจ๊งอ่ะแล้วมาชุด3แบบที่แบบไอ้รีไวล์เนี่ยทุกคนจะได้ยินเพราะว่ามันรวมกับเพลงอื่นเยอะแยะประมาณนั้นครับมันก็ทำให้พอสกลับมาแล้วถูกไหมพี่หมายถึงว่ามีงานมีชื่อเสียงคนรู้จักโน่นนี่นั่นละเหมือนเป็นการรีบอร์นอ่ะแล้วทำไมในเมื่อก็ยอดขายก็มาแล้วทำไมมันถึงไม่ได้มีการเดินหน้าทำอัลบั้มใหม่มันอยู่ในช่วงที่เราหมดสัญญาครับมันหมดสัญญาแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในจุดที่เราเริ่มมีทางเลือกเยอะมากขึ้นครับผมเริ่มอยู่ทีโบนผมยังรู้สึกว่าผมมีส่วนทำให้มันไม่ต่อเนื่องเพราะผมเองผมรู้สึกว่าหมดสัญญาแล้วนี่กูขออยู่ทีโบนสักพักหนึ่งได้ไหมเพราะเป็นวงไอดอลกูขอออกสักชุดหนึ่งแล้วก็กลับมาทำกันใหม่เพราะตอนนี้เราก็เหมือนว่าเราก็เบรกเหมือนตอนรีไวล์บอสก็ไม่ได้มาทำเต็มตัว
ปรากฏว่าเพลงที่บอสอัดกองให้โจร้องเพลงสุดท้ายคือเพลงไม่มีวันแพ้ ครับที่โจร้องแล้วนั้นบอสก็ไปเล่นกลางคืนกับพี่ซีโยกิเพย์บอยครับส่วน A เนี่ยก็ไปทำงานกับ10ล้อครับกำลังจะไปทำงานกับ10ล้อแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันผมก็ไปทำงานกับนู่นก่อนเราคุยกันถึงว่าย้ายค่ายโจก็โดนทาบทามเพราะตอนนั้นโจร้องเพลงกลางคืนอยู่ที่ Imageries Pub ครับซึ่งก็จะเจอพี่คนนู้นคนนี้มากมายหนึ่งในคนที่มาชวนพี่โจคือพี่โอมชาตรีครับซึ่งเราอาจจะไปอยู่ RPG ซึ่งเพราะว่ามันเป็นยุคที่แกรมมี่แตกค่ายที่เป็นแตกค่ายเล็กๆๆๆใช่ซึ่งโตก็มาชวนว่าไปมอไหมพี่โตใช่โตซิลลี่ฟูพี่โตซิลลี่ฟูก็บอกไปอยู่มอไหมไปอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยผมก็ตอนนั้นผมไปอยู่ทีโบนโจก็มาบอกผมเลยนะเอ้ยน้อนี่พี่โอมมาคุยไอ้โตมันบอกอย่างงู้นอย่างนี้ผมยังนึกในใจชิปหายแล้วกูต้องเลือกถ้าจะไปกันจริงๆแกรมมี่ไม่ให้กูอยู่ทีโบนแน่นอนผมเคยถามว่าแกรมมี่โอเคไหมถ้ากูอยู่ทีโบนด้วยแล้วกูทำพอร์ตด้วยครับโจบอกเดี๋ยวถามให้พอถามกลับมาเขาบอกเขาไม่โอเคผมต้องออกจากทีโบนครับแล้วไปอยู่วงพอร์ตแล้วก็ทำงานอยู่ในแกรมมี่ถ้าเกิดจะอยู่ภายใต้สัญญาครับผมบอกเอางี้ได้ไหมมึงไปกันก่อนกูเป็นแบ็กอัพแล้วเดี๋ยวกูเสร็จภารกิจกับทีโบนกูตามไปเซ็นทีหลังได้ไหมก็ยังอยู่ในช่วงพูดคุยกันว่าจะเป็นยังไงเราเริ่มทำเพลงใหม่ด้วยกันแล้วเริ่มจะกลับไปทำเพลงใหม่เริ่มจะนู่นนี่ไม่ทันไรคุณโจจากไปก่อนคือหลังๆอ่ะผมยอมรับเลยผมไม่เจอเขาในช่วงหนึ่งที่ผมก็เล่นหลายวงครับตอนนั้นผมจำได้ว่างานแฟตเฟสติวัลครั้งแรกที่โรงงานยาสูบครับผมเล่นทุกวงที่อยู่ตรงนั้นอะโฟโต้สติ๊กเกอร์โซฟาทูเดย์สโกหมายถึงพี่ขึ้นลงผมขึ้นลงจนเขาเกลียดขี้หน้ากันทั้งงานทูเดย์สโกคิดโซฟาโฟโต้สติ๊กเกอร์มาชีนเล่นกับลิกวชิรปิรันเล่นกับทูเดย์สโกคิดเล่นหมดเลยผมเล่นเต็มไปหมดเลยท่านโจมาโชว์อัลบั้มเดี่ยว Simply Me ผมไม่แน่ใจมาเล่นกับพิธีชัยเดชหรืออะไรครับผมยืนดูผมเห็นละผมไม่รู้ว่าช่วงที่ผมหันหลังออกเป็นช่วงที่โจมันโบกมือเรียกผมพอดีผมไม่เห็นภาพนั้นผมเห็นแล้วอ๋อโจผมหันหลังเดินออกไม่ได้โกรธเคืองอะไรกันใช่ไหมช่วงนั้นผมไม่เห็นผมจะโกรธเขาเรื่องอะไรผมไม่เห็นผมเห็นแล้วว่าโจอยู่ตรงนั้นผมก็ยืนมองดูสักพักแล้วแต่เป็นเฮ้ยซื้อน้ำกินแล้วหันหลังกลับครับพอดีโจมันหันมาพอดีแล้วยกมือเรียกผมมีน้องบอกว่าพี่โจกวักมือเรียกพี่แต่พี่หันหลังหนีมันเป็นโมเมนต์ที่ผมไม่รู้ผมยืนดูอ้าวโจนี่หว่ามันไม่เห็นเราเว้ยเฮ้ยไปซื้อน้ำกินเหนือไว้หันหลังปั๊บมันหันมากวักมือพอดีแต่ผมไม่รู้ว่าโจมันนึกว่าผมหันหน้าหนีเขาหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้ครับหรือเขาอาจจะไม่ได้คิดก็ได้มันเป็นภาพที่คนเห็นไปเองก็ได้ครับว่าพี่โจกวักมือเรียกพี่นอเดินหนีเขาอะไรเงี้ยบอกเฮ้ยบ้าเปล่าจะเดินหนีไปทำไมเราก็ไม่เห็นมันนี่แล้วพี่ผมก็วนอยู่กับการขึ้นเวทีนั้นลงเวทีนี้ผมได้ฉายาเบสร้อยวงจากงานนั้นแหละดีเจสักคนในแฟตจะเป็นคนเรียกผมแล้วก็ชื่อติดตัวมาเลยครับนั่นน่าจะเป็นช่วงที่ผมแบบเหมือนกับแบบอ้าวไม่ได้รู้อะไรเงี้ยครับก็เลยไม่ได้ตั้งใจอะไรขนาดนั้นวันที่พี่นอรู้ข่าววันที่เกิดเรื่องพี่นอทำอะไรอยู่ผมไม่เหมือนมีทรายคือผมมาเล่นวินนิ่งเป็นประจำก็เล่นวินนิ่งแล้วในวินนิ่งสมัยนั้นเนี่ยมันโปรแกรมตัวเข้าไปได้ผมโปรแกรมทุกคนเลยผมมีทีมผมก็โปรแกรมไอ้โจ้ด้วยครับคือโจ้เนี่ยตอนนั้นเขาตัดผมสั้นผมก็โปรแกรมไว้ว่ามันเป็นสกินเฮดเป็นตัวเล็กๆอย่างนี้แล้วมันโปรแกรมสุขภาพได้ผมก็โปรแกรมสุขภาพไม่ค่อยดีเพราะว่ามันไม่ค่อยมีแรงคือเอาเป็นตัวห่วยๆไว้ในเกมอ่ะนานๆก็เปลี่ยนมาลงอะไรเงี้ยเล่นกันสนุกๆขำๆมันก็บอกโหมึงเอาพลังกูซะน้อยใช่นะอะไรเงี้ยวันนั้นผมกลับไปบ้านผมมานั่งเล่นเกมวันนี้มันก็จะชนะอยู่แล้วอะประมาณตี 2 ตี 3ผมนอนดึกมันก็เปลี่ยนเอาโจ้ลงมาเล่นตัวโจ้ในเกมไม่ทันไรเลยคนเล่นเกมวินนิ่งจะรู้ว่าถ้ามันโดนเสียบถึงขั้นรถโรงพยาบาลมารับมันไม่ได้จะมีง่ายๆและเหตุการณ์มันเป็นอย่างนั้นในเกมใช่พวกอ้าวอะไรวะ
ก็ปิดนอนก็ได้วะเลิกนอนแล้วก็นอนพักเดียวโทรศัพท์ดังแล้วพี่ซาวด์เอนจิเนียร์โทรมาแจ้งผมยังนึกว่ามันต่อจากเกมหรือเปล่าวะเหมือนกับว่ามันก็เป็นเรื่องที่จริงไหมเนี่ยพี่พูดเรื่องจริงหรือเปล่าพี่โทรมานี่โกหกหรือล้อเล่นหรือเรื่องอะไรเรื่องจริงพี่เมาโทรมาแซวโทรมาแกล้งผมหรือเปล่าใช่แต่มันก็เป็นเรื่องจริงมันเป็นเรื่องจริงไม่น่าจะต้องถามว่ารู้สึกยังไงเนอะแต่ว่าผมไม่เคยห่วงเรื่องวงพอสเลยนะครับเพราะว่าผมว่าวงพอสมันเป็นเรื่องสมมุติของกิจกรรมที่เราทำร่วมกันมันเป็นชื่อเรียกกิจกรรมที่คน4คนนี้มาทำด้วยกันมันไม่เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของผมกับบอสหรือผมกับเอหรือผมกับโจหรือเอกับบอสมันไม่เกี่ยวมันเป็นชื่อเรียกไอ้กลุ่มนี้เวลาที่มันมาทำด้วยกันคือวงพอสครับผมเชื่อว่าเส้นทางสายอาชีพผมมันมีทางอื่นอีกเยอะแยะณเวลานั้นผมก็มีทีโบนมีโซฟาทูเดย์สโกคิดอะไรมากมายผมไม่ห่วงเรื่องอาชีพผมแค่คิดอย่างเดียวว่าเพื่อนกูเป็นอะไรคือหลังจากนั้นมาทุกคนก็รู้สึกว่าคิดถึงเสียงเขาคิดถึงนักร้องเสียงสวรรค์คิดถึงเสียงคิดถึงเพลงผมแค่คิดถึงเพื่อนผมไม่รู้หรอกมาร้องเพลงดีไม่ดีจริงๆลึกๆผมมารู้แต่ผมไม่สนใจคือต่อให้มึงร้องเพี้ยนมึงก็เป็นเพื่อนกูอะไรเงี้ยครับผมไม่ใช่แฟนเพลงเขานี่ผมเป็นเพื่อนเขาผมก็รู้สึกว่าสิ่งที่เสียใจไม่ใช่เรื่องของวงพอสผมไม่แคร์วงพอสด้วยผมก็รู้สึกมันก็เป็นกิจกรรมผมกับเอกับบอสก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมเพียงแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนเราการหายไปมันส่งผลแน่ๆอยู่แล้วแหละเพราะว่าตลอดระยะเวลาถ้าเกิดใครตามใน Facebook หรือ IG ของพี่นอก็จะรู้ว่าพี่นอมักจะพูดถึงพี่โจอยู่บ่อยๆและเสมอๆในหลากหลายเหตุการณ์หลากหลายเรื่องราวที่ทำอะไรต่างๆด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าพี่นอบอกว่าไม่ได้ห่วงเรื่องของวงพอสแล้วการจากไปของพี่โจมันส่งผลอะไรกับตัวพี่หรือความเป็นกลุ่มนักดนตรีของพี่บ้างจริงๆจะบอกว่าเอฟเฟกต์กับเรื่องอาชีพผมน้อยมากนะก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะผมก็มาทำอะไรของผมมีทางเลือกได้อีกเยอะแยะผมแค่รู้สึกเสียใจกับเรื่องของความสูญเสียในแง่เพื่อนกับเพื่อนคือก่อนหน้าที่จะเป็นโจ้ผมเคยมีเพื่อนมือกลองคนหนึ่งที่เสียไปก่อนแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทผมมากๆซึ่งก็เสียใจไม่แพ้กันผมก็รู้สึกว่าเรื่องการสูญเสียเรื่องนี้มันก็เหมือนคนใกล้ชิดคนญาติที่เราก็ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ซึ่งนี้ผมว่าทุกคนก็คงเสียใจแต่ในด้านกับการเรื่องอาชีพผมไม่เคยห่วงเลยผมรู้สึกว่าผมไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำไปผมก็แค่ทำคอนติเนียสิ่งที่ผมทำอยู่เพียงแต่ว่าพอสมันก็หมดไปแค่นั้นผมยังจำได้ว่าวันที่เราเจอกันครั้งสุดท้ายครับผมบอสเราคุยกันว่าเอาไงกันต่อดีพวกเรา3คนที่เหลือบอสบอกว่าผมพอแล้วนะผมอยากไปเล่นกลางคืนผมอยากทำอย่างอื่นบ้างผมก็ไม่รู้ในใจเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เขาไม่พร้อมจะไปต่อผมก็ถามว่าไงบอกว่านอถามเราช้าไปเรารับปาก10 ล้อไปแล้วเขาบอกเหมือนนอมาแล้วนอยืนอยู่หัวเตียงอ่ะผมลืมตามาผมเห็น10 ล้ออยู่ปลายเตียงผมเห็นเขาผมรับมือเขาก่อนผมจำได้ว่าพูดลักษณะแบบนี้นะครับผมบอกโอเคงั้นเข้าใจขอให้ทุกคนโชคดีก็เลยกลายเป็นการแยกย้ายแล้วเราก็ไม่คิดว่าเราจะกลับมาทำด้วยเรานึกว่าจบแล้วตลอดเวลาที่ผมกว่าจะถึงทุกวันนี้นะครับผมนึกว่าพอจบแล้วในฐานะแฟนเพลงเราก็ไม่เคยคิดว่าพอสกลับมาจะกลับมาแบบไหนวะใช่ผมก็ไม่เคยคิดแล้วมันจะกลับมายังไงเพราะว่าพี่โจคือผมใช้คำว่าหนึ่งในเพลย์เมคเกอร์ที่สำคัญมากของวงพอสครับเสียงพี่โจมันไม่มีใครมาแทนได้อยู่แล้วในมุมหนึ่งครับนะแล้วหลังจากนั้นก็คือผมใช้คำว่าก็กลายเป็นการจบยก2โดยปริยายครับแยกเลยเสียดายไหมครับกับการที่
กับผมที่ผมถามในมุมว่าเสียดายไหมครับคือเสียดายไหมครับกับการที่วง Pause ต้องจบยก2โดยที่ไม่ควรจบแบบนั้นไม่ครับเหมือนเดิมว่าผมไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยผมคิดว่าผมทำอะไรได้อีกเยอะโดยที่ณเวลานั้นผมก็มีแรงแล้วผมก็มีเพื่อนที่เปิดประตูช่วยอยู่อีกเยอะมากมายเอางี้ผมเล่าให้ฟังว่าในช่วงที่เพื่อนๆรู้ข่าวว่าผมสูญเสียโจ้สูญเสียเพื่อนเนี่ยมีคนชวนผมไปนอนที่บ้านเพียบเลยเพราะเขารู้ว่าผมอยู่คนเดียวแล้วแบบนอนมันจะโอเคไหมคุณโป้ชวนผมไปนอนที่บ้านโป้โยกีเพย์บอยครับเขานอนอยู่กับผมหลายคืนผมจำได้นะแล้วผมจนผมเกรงใจเขาโป้ไม่เป็นไรเฮ้ยขอบคุณมากเฮ้ยน้องอยู่อีกได้นะเว้ยไม่เป็นไรโป้เราขอบคุณมากไม่อยากบอกว่าเกรงใจเพราะเขาจะบอกว่าไม่ต้องเกรงใจไม่เป็นไรโป้คุณณดุล Friday ชวนผมไปนอนที่บ้านผมก็นอนบ้านนั้นดุลหลายคืนเขาให้ผมนอนบนเตียงนะเขาปูตัวเองนอนกับพื้นผมถามเฮ้ยดุลทำไมทำงี้บอกให้คนจีนเขาให้แขกนอนบนเตียงผมก็รู้เขาพูดจริงหรือเปล่านะแต่ผมก็ซาบซึ้งในไอเดียคุณหนึ่งซิลิปวันเนี้ยครับชวนผมไปอยู่ด้วยแบบทุกคนยื่นมือเข้ามาช่วยคนยื่นมือเข้ามานอนมาอยู่วงเราแล้วกันไฟเดย์บอกนอนมาอยู่วงเราเนาะทีโบนบอกเฮ้ยมึงอยู่กับพวกพี่ก็ได้อะไรเงี้ยครับผมก็นึกว่าเรื่องอาชีพผมไม่เคยห่วงเลยเพราะว่าผมมีเพื่อนอะไรแต่ผมแค่รู้สึกว่ามันเป็นแค่เรื่องของพอสแต่คราวนี้เพื่อนอีก2คนเขาก็มีทางไปเราก็ควรจะมองไปข้างหน้าเราก็ควรมีทางไปเหมือนกันผมเป็นคนเดียวในวงหรือเป็นคนเดียวในของทั้งหมดที่ทำเรื่องนี้บ่อยที่สุดเขียนถึงโจ้มีข้อความผมอยากจะเขียนอะไรผมก็เขียนโดยที่ผมไม่รู้เขาจะเห็นหรือเปล่าผมก็เขียนและดันมีคนชอบในสิ่งที่ผมเขียนจนเป็นเรื่องเป็นราวจนผลักดันให้ผมเป็นนักเขียนผมก็เขียนหนังสือเขียนอะไรนะผมก็ทำมาตลอดขึ้นเวทีผมก็จะแนะนำไม่เคยลืมแนะนำโจ้ตลอดเวลาแนะนำจนกระทั่งหลังๆเนี่ยมันมีทรายบางอย่างผมบอกไม่ได้ว่าคืออะไรมีทรายมาบอกว่าพอเธอนอกูเหนื่อยแล้วผมรู้สึกถึงคำนี้ว่าแต่พูดด้วยการยิ้มแย้มนะแบบพอแล้วมึงพอแล้วกูจะไปแล้วในชีวิตจริงเขาอาจจะไปนานแล้วแต่ผมรู้สึกผมดันเป็นคนเดียวที่ผมรีมายเขาบ่อยแล้วผมว่าหลังๆเนี่ยคนก็เริ่มไม่ได้สนใจเรื่องนี้น้อยลงผมรู้สึกว่าเก็บไว้เป็นความทรงจำดีกว่าผมพูดบ่อยไปละผมรีมายเขาบ่อยไปละนานๆทีดีกว่าผมกำลังรู้สึกแบบนี้แล้วผมก็เริ่มสังเกตมากขึ้นเรื่อยๆในจุดนี้จนกระทั่งมันมีงานเมื่อไม่นานที่อุทัยธานีครับมีคนจัดว่าล้ำลึกโจ้อะไรเงี้ยนะเราไปเล่นเราอยู่บนเวทีผมเห็นคุณแม่โจ้นั่งอยู่ข้างล่างแล้วคนอุทัยธานีเต็มเลยเฮโบกไม้โบกมือบางคนร้องไห้มาเล่นเพลงพอดเฟ้นยืนร้องผมดันรู้สึกลึกๆว่าโจ้แม่งยืนอยู่แล้วบอกให้น้องมันร้องมึงไปกันต่อเลยเฮ้ยโชคดีมึงไปกันต่อกูเหนื่อยแล้วผมรู้สึกถึงความรู้สึกแบบเนี้ยโดยที่ผมบอกไม่ได้ผมได้ยินไปเองหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมรู้สึกมั่นใจว่าเฮ้ยมันควรจะปล่อยมือแล้วมันก็มีคอนเสิร์ตใหญ่วงพอสเมื่อไม่นานมานี้ใช่แล้วที่มีคนบอกว่ามันจะมีภาพโฮโลแกรมอะไรสักอย่างที่เป็นรูปโจ้นะผมเรียกไม่ถูกนะครับผมก็ตั้งใจว่ากูจะส่งมึงงานนี้นะกูจะส่งมึงงานนี้ขอให้มึงมึงเดินทางโดยสวัสดิภาพซึ่งจริงๆเขาอาจจะไปนานแล้วผมไม่รู้นะมันเป็นแค่ใจผมที่คิดแบบนี้แล้วในใจณวันนั้นผมรู้สึกว่าผมเขียนอะไรบางอย่างลงไปในช่องทางโซเชียลว่าเป็นจดหมายฉบับสุดท้ายที่ผมเขียนถึงโจ้ซึ่งมันก็ถูกแชร์กันไปมากมายจากหน่วยงานสื่อบันเทิงอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วมันก็ถูกแชร์ไปเยอะจริงๆบนเวทีคอนเสิร์ตมันจะมีซีนที่โจ้ออกมายืนโบกมือแล้วหันหลังแล้วเดินเข้าประตูผมจำได้ว่าผมยืนอยู่แล้วผมหันไปมองแล้วปากมันพูดออกมาเองลาก่อนนะเพื่อนแล้วหลังจากนั้นผมจะไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้หมายถึงว่าผมลืมเขาหรือตัดเขาออกจากใจนะผมใช้คำว่าผมเก็บเอาไว้ลึกข้างในแล้วก็จะไม่เอามาพูดพร่ำเพรื่อใดๆอีกแล้วพอแล้วใช่แล้วก็ขอให้เขา
โชคดีลาก่อนซึ่งจริงๆแล้วเรื่องที่ผมพูดถึงโจมันก็มีเท่านั้นแหละผมพูดวนไปวนมาซ้ำไปซ้ำมาเพราะเราอยู่ด้วยกันแค่4 ปีครับมันก็มีเท่านั้นแหละคุณอยากฟังผมก็เล่าเรื่องเดิมซึ่งคนก็อยากฟังซึ่งผมก็มีทั้งเขียนหนังสือแล้วอะไรแล้วพอแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยขอให้โชคดีลาก่อนซึ่งหลังจากวันนั้นผมก็เหมือนกับว่ามันก็สงบไปเลยนะผมไม่รู้มันจะใช้คำว่าอะไรเหมือนปล่อยมือเหมือนจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยู่แล้วแหละผมแค่ไปกำเขาไว้เองเราต่างหากที่เรากำเขาไว้เองแต่ตอนนี้ผมลาก่อนถ้าเกิดใครติดตามก็คือเหมือนกับพี่เนี่ยเอาเพลงที่พี่โจ้เคยบันทึกไว้เอามาทำรักอยู่รอบกายใช่ครับนะแล้วตอนนั้นก็เป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งครับแล้วนั่นก็คือน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นการเดินทางของพอสในยุคปัจจุบันตอนนั้นทำไมถึงตัดสินใจกลับมาอีกครั้งมันจริงๆผมเป็นคนช่างวางแผนนะผมจะเป็นคนวางแผนเตรียมการทำนู่นทำนี่ช่างคิดช่าง manage ครั้งนั้นผมรู้สึกว่าผมทำอะไรไม่ได้ผมยังเขียนอยู่เลยผมทำตัวเป็นแมงกะพรุนคือน้ำพัดไปทางไหนกูก็ไปทางนั้นแล้วกันผมไม่รู้อะไรตอบอะไรไม่ได้ชีวิตชะตาชีวิตจะไปไงก็ไปครับผมเชื่อว่ามันมี3อย่างที่เรากลับมา1เลยพวกเราเอง2เลยผู้สนับสนุนมีไหม3สำคัญที่สุดคือคนฟังเขายังเอาเราหรือเปล่าซึ่งมันตอบไม่ได้เลยเรารู้อย่างเดียวว่าเรายังอยู่ซึ่งก็ไม่ครบด้วยคือกว่าจะมาถึงตรงนี้คุณเอมันไม่ได้ง่ายเราเคยไปเสนอหลายที่รักอยู่รอบกายเนี่ยไม่มีใครเอาเพราะว่ายังไงต่อนักร้องก็ไม่มีเอาไปแล้วยังไงคนฟังมีหรือเปล่าก็ไม่รู้มันหายไปตั้งนานแล้วและไอ้ที่เหลืออยู่3คนก็ไม่ใช่กระบอกเสียงของวงด้วยอะไรเงี้ยก็เราก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรเราก็ว่ากันปรากฏว่ามีคนเดียวที่เอาตอนนั้นคือคุณฟองเบียร์ครับฟองเบียร์บอกพี่อยู่กับผมนี่แหละบอกว่าชะตาชีวิตพัดไปทางไหนก็ทำแล้วกันก็ทำโดยที่ไม่รู้ด้วยว่ารักอยู่รอบกายคนจะรับไม่รับปรากฏว่ามันมีฟีดแบ็กที่ดีก่อนหน้านั้นเรามีคอนเสิร์ตวงพอสที่จัดโดยรายการมาจังครับที่เอาเราไปสัมภาษณ์แล้วก็เริ่มมีกระแสคนเริ่มคิดถึงวงพอสมีคำถามทิ้งท้ายที่พี่เปิ้ลหัตถยาถามผมจะกลับมาทำด้วยกันอีกไหมพวกคุณ3คนผมยิ้มทุกคนก็ยิ้ม3คนมันแล้วแต่ว่ามีคนรอฟังหรือเปล่ากับพี่อะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับทิ้งคำถามอย่างนั้นไว้พอมันเริ่มมีกระแสเริ่มมีงานแฟตครั้งต่อมาที่เอาเราไปร้องน้องก้อยเซโกะมาร้องผมก็รู้สึกว่าเริ่มมีคนที่อยากจะฟังเราเพิ่มมากขึ้นพอหลังๆเนี่ยพอมีรักอยู่รอบกายออกไปมันกลับกลายเป็นเรื่องที่ฟองเบียร์หันมาบอกผมพี่เริ่มคิดได้แล้วว่าพวกพี่จะไปกันต่อยังไงดีครับผมก็มันก็ต้องมีนักร้องก็จะให้ทำยังไงตอนแรกเราก็เอาเพื่อนที่สนิทกันไปขายโชว์ด้วยกันก่อนจิรากรบ้างมาเลียมบ้างคิววงฟลัวบ้างใครบ้างมาช่วยด้วยกันก่อนอะไรเงี้ยสักครั้งนี้มันก็เริ่มยากขึ้นทุกทีครับเพราะว่าถ้ามาเลียมเราก็ต้องเปลี่ยนคีย์เป็นคีย์ผู้หญิงหมดซึ่งมันก็เริ่มลำบากนะเราก็จับต้นชนปลายไม่ถูกมันพอดคืออะไรกันแน่จนกระทั่งในโซเชียลมีคนเขียนเมสเสจมาหาพี่เอผมขออนุญาต cover แล้วอยู่รอบกายนะครับเขาก็ตอบกลับไปยินดีครับไม่แน่เราอาจได้ร่วมงานกันนั่นไงจุดประกายเขาก็เลยไปลือกันว่าวงพอสรับออดิชั่นนักร้องใหม่ขอเพียงแค่คุณ cover รักอยู่รอบกายเข้ามาสมบานเลยคือกลายเป็นโปรเจกต์โดยไม่รู้ตัวโดยที่ไม่มีโปรเจกต์ฟองเบียร์ก็เลยมาสะกิดพวกพี่3คนต้องทำนะครับพี่เลือกมาผมก็เลยเลือกมาคนละคนผมเลือกคนนึงเลือกคนนึงบอสเลือกคนนึงตอนแรกมี3คนไปทัวร์ด้วยกันเลยไม่มีใครรู้นอกจากเราจะไปร้องของจริงครับไอ้เจ้านี่วันนี้มึงร้อง3เพลงนี้มึง3เพลงนี้มึง3เพลงนี้งานต่อไปมึงร้องสลับเพลงในงานเดียวเลยใช่เฟ้นอยู่หนึ่งในนั้นมึงสลับเพลงกันวันนี้มึงร้องเพลงนี้แล้วมึงร้องเพลงนี้นี่มึงร้องเพลงนี้แล้วเราก็ดูฟีดแบ็กว่าใครดีสุดซึ่งตอนแรกมันพอๆกัน3คนไอ้นั่นก็ดีนี่ไอ้นี่ก็ดีอย่างนั้นแล้วช่วงที่ไม่ได้ร้องมึงก็มาช่วยคนอื่นเขาประสานอะไรเงี้ยจนกระทั่งมันมีงานหนึ่งที่อีก2คนเข้าไปไม่ได้เหลือเฟ้นคนเดียวจำได้ว่าหลังเวทีบอสบอกเฟ้นมึงคนเดียวไหวเปล่าเป็นสบายครับพี่ลองดูนะบอกลองดูครับพี่งานที่ร้านนั่งเล่นทองหล่อผมจำได้เลยเอกมัยงานนั่งเล่นปรากฏว่ามันดีมากคนดูเฮบอสก็เคลิ้ม
เคลิ้มกับบรรยากาศที่มันพาไป หยิบไมค์มา ขอเสียงให้เฟ้นนักร้องของเราครับ จบเลยกลายเป็นเลือกแล้ว ประกาศแล้ว อ่า นับจากนั้นมา นับจากนั้นมาเรา พี่เฟนก็เลยกลายมาเป็น นักร้อง พอสยุคใหม่ ใช่ เพราะผมยังจำได้เลยว่าตอนที่ผมทำรายการนักผจญเพลงแรกๆอ่ะ ครับ ที่ผมเชิญวงพอสพี่นอไปอ่ะห้องอัดที่ DBS สตูดิโอตรงเหม่งจ่ายมา ครับ ตอนนั้นยัง3คนอยู่เลย ใช่ ยังไม่มีนักร้องน ไม่มี ำผมจำได้ว่าเพลงที่ว่างหรืออะไรพี่เอยังเป็นคนร้องอยู่เลย เราเคยไปทัวร์แล้วร้องกันเองด้วยนะ ใช่ไหม โคตรอายก็เลย แต่ว่าพี่เฟนก็ต้องถือว่าเข้ามาเติมเต็มกับการเป็นพอสยุคใหม่ มันเป็นวงใหม่ที่เคยเป็นวงเก่ากันมาก่อน มันเหมือนวงดนตรีวงใหม่อ่ะ ครับ เพราะว่าผมกับเออ่ะเวลาที่แยกกันไปมันนานกว่าเวลาที่เคยอยู่ด้วยกันอีกนะ เราหายกันไปเป็น10 ปีอ่ะอย่างผมกับบอสเนี่ยแทบไม่เจอกันพอมาเจอกันอีกทีมันกลายเป็นผู้ใหญ่อายุ40กว่ามันไม่ใช่เด็กอายุ20กว่าแล้วอ่ะความคิดความอ่านมันก็เหมือนก็เป็นคนละคนไปแล้ว ครับ ในจุดที่มันต่อหากันเนี่ยบางจุดเรายังมีมารยาทต่อกัน ซึ่งถ้าเป็นเพื่อนกันสมัยก่อนผมกล้าถีบกันอะโดดถีบหลังเท้าลูบหัวกันอะไรเงี้ยมันทำไงเด็กมันเด็กแต่ตอนนี้ผมไม่ทำกับเขานะครับ เพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นผู้ใหญ่กันไปหมดแล้วมันก็มันมีมารยาทต่อกันไปซะแล้วอะ มันอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้ว มันอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่เชิงวงเดียวกันหรอกแล้วก็มีส่วนของเฟ้นมาผมรู้สึกว่ามันคือการทำวงใหม่มากกว่าแต่ทุกครั้งที่มันไปเล่นมันก็ทำให้เรานึกถึงบรรยากาศเก่าๆ เพราะเพลงลิสต์มันก็ยังเป็นเพลง หัน ยุค ไป นั้น เราก็เจอเอหันไปก็เจอบอสอะไรเงี้ยผมแล้วมันก็คิดถึงเนาะอะไรเงี้ยครับ เฟนมีความแตกต่างจากพี่โจยังไงบ้าง ผมก็รู้สึกถึงความแตกต่างระหว่าง2คนนี้ อาจจะเป็นเพราะว่ารีแอคชั่นของเฟนกับผมมันไม่เหมือนรีแอคชั่นของเพื่อน ครับ มันเฟนอาจจะรู้สึกผมเป็นอาวันหรือเป็นพี่อะไรสักอย่างคราวนี้การรีแอคชั่นมันก็แตกต่างกัน ครับ แล้วเฟนมันอยู่ในยุคที่มันมาในยุคใหม่เอาว่าถ้าเปรียบเทียบคอมแพร์กันจริงๆพี่นอคนนี้กับพี่นอคนนั้นก็คนละคนกันช่วงอายุห่างกันมันเทียบกันไม่ได้แต่ความรู้สึกผมว่าอินเนอร์ของโจ้เขามาจากการเป็นนักดนตรีล็อกในยุคเวลานั้นโจ้จะมีความดีฟจะมีความร็อกเกอร์ดูจากวิธีแต่งตัวก็ได้โจ้ก็ใส่กางเกงยีนจะใส่เสื้อสีดำๆไว้ผมยาวนู่นนี่เหมือนนักดนตรีล็อกครับไอดอลเขาอาจจะเป็นพีแอดคาราบาวเป็นอิลิกมาตินอะไรเงี้ยครับยุคนั้นมันเป็นแบบนั้นแล้วโจ้ก็จะไปในทางร็อกเกอร์อารมณ์ดิฟๆได้เหมือนที่ทุกคนรู้กันแต่เฟ้นมันเป็นเด็กสดใสมันใส่กางเกงลายดอกไม้มันขึ้นไปหัวเราะบนเวทีมันเต้นสายก้นมันทำหลายอย่างที่โจ้ไม่ทำโจ้มันพาเราไปในแอเรียนี้แต่เฟ้นมันพาเราไปในแอเรียหนึ่งที่มันสนุกสดใสล่าเริงฟังดูเหมือนเป็นคนเดียวกันร้องเพลงเพลย์ลิสต์เดียวกันในเวอร์ชั่นหยินหยางคิดอย่างนั้นก็ได้ใช่ไหมแต่เฟ้นมันพาเราไปในพื้นที่ที่สนุกสนานได้ครับของโจ้จะไปในดีฟด้านอารมณ์ได้คราวนี้ถ้าเอาคอมแพร์กันจริงๆนะผมว่าสกิลในการร้องไม่ได้ต่างกันมากครับผมรู้สึกบางคนอาจจะบอกเฮ้ยพี่งี้สู้พี่โจไม่ได้ไม่คุณชอบพี่โจแต่คุณอย่าดูถูกเฟ้นมันก็ร้องดีมากมันก็ร้องดีผมเคยด้วยความที่มันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้กันผมบอกโจร้องดีไม่ดีผมไม่รู้แต่จริงผมก็รู้นะแค่ผมไม่แคร์ว่ามันร้องดีหรือเปล่าเฟ้นก็เหมือนกันจนทีผมก็เหมือนเอาเฟ้นคุยเล่นกับเพื่อนเฮ้ยร้องให้ดีในเพลงนี้เฟ้นร้องไว้ไม่เห็นจะได้เรื่องเลยผมก็คูดเล่นอย่างเงี้ยนะผมประจำเพื่อนผมไม่หันขวับพี่ผมจะไปร้องตามได้ไงนั่นมันอีเฟ้นเลยนะพี่ผมก็เฮ้ยเขามองว่าเฟ้นร้องเก่งมากแต่ต้องเข้าใจก่อนนะว่าผมอยู่ใกล้ทั้งสองคนผมไม่ได้รู้ผมไม่ใช่แฟนเพลงเขาผมเลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเฟ้นมันร้องเก่งมากในสายตาคนทั่วไปพอสในเวอร์ชั่นวันนี้แฮปปี้ไหมครับทำเพลงเล่นคอนเสิร์ตโชว์ทุกวันนี้มันมีความสุขอีกแบบหนึ่งมันมีความสุขพร้อมผมแค่รู้สึกว่าสำหรับผมวงพอสทุกวันนี้มันเหมือนกับเรามาไกลเท่านี้ก็ดีเหลือเกินคือผมเลิกคิดไปแล้วครับทุกวันนี้มันคือกำไรมากๆกำไรผมเคยพูดกับบอสว่าหลังจากนี้มันจะไปได้แค่ไหนมันก็กำไรมากแล้วนะมันเคยสุดทางมาแล้วผมเคยแต่งเพลงนึง
ชื่อเพลงว่าระหว่างทางเหมือนบอกว่าฉันและเธอมาด้วยกันจนถึงวันหนึ่งมันจบเรื่องแล้วอ่ะมันโกแล้วอ่ะแต่เรายังไม่ตายอ่ะเราจะทำยังไงต่อวะเราจะไปไหนต่อดีวะซึ่งตรงนั้นเราไม่รู้แล้วครับเฟ้นเนี่ยมาทำให้เราไปต่อได้โดยที่เราไม่รู้คือตัวนี้มันคือว่าเหมือนผมอยากนั่งรถไฟไปเชียงใหม่อ่ะแล้วผมถึงเชียงใหม่แล้วมันถึงแล้วไงต่อวะแล้วเฟ้นเหมือนพี่มาขึ้นขบวนนี้ไปต่อกันอีกซึ่งผมก็รู้สึกว่าถึงเชียงใหม่กูก็แฮปปี้แล้วนะอะไรเงี้ยถึงวันนี้ผมก็รู้สึกแฮปปี้แล้วเพราะว่าถ้าไปคอมเพลกันอะความสนุกสมัยก่อนมันคือความสนุกแบบเด็กครับเฮ้ยออกชุดใหม่คนจะชอบปะวะไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรเงี้ยวันนี้มันเป็นอีกมุมมองหนึ่งใช่แล้วอย่างนี้ตอนนี้มีการคุยกันไหมครับหรือว่าพอสเองได้มองไหมครับว่าเดี๋ยวจะมีเพลงใหม่นะหลังจากคอนเสิร์ตใหญ่ไปแล้วตอนนี้เดี๋ยวจะทำซิงเกิลนะมีอัลบั้มนะหรือตอนนี้คือปล่อยให้มันเป็นกำไรวงพอสมันเหมือนในยุคนั้นมันเหมือนเด็ก4 คนลงเรือไปด้วยกันแล้วก็พายเรือกันไปเจอเมืองนู้นเมืองนี้ทักทายเพื่อนต่างๆแล้ววันหนึ่งผมตื่นขึ้นมาในเรือเหลือ3 คนผมไม่รู้อีกคนหนึ่งไปไหนแล้วเราก็พายต่อไม่ไหวเราสรุปว่าเราเอาเรือไปเก็บไว้เกาะล้างพลางเรือไว้แล้วแยกย้ายกันไปวันหนึ่งเวลาผ่านไปเด็ก3 คนที่เหลือเนี่ยมันโตเป็นผู้ใหญ่มันมาเจอกันแล้วคนนี้มันพาเพื่อนมาอีกเพื่อนที่มันมาด้วยกันพากันไปที่เรือลำเดิมแล้วก็ขยายต่อเรือจนเป็นเรือลำสำเภาลำใหญ่เราก็มีทีมงานมีกัปตันมีต้นหนมีลูกเรืออะไรมากมายแล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยกลับไปเล่นเรืออีกครั้งดีกว่าคราวนี้เราก็ไปเส้นทางเดิมไปเจอเมืองเดิมที่เราเคยแวะผมอ่ะเป็นผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่อยู่ในเรือแล้วผมก็มีหน้าที่ทักทายเพื่อนเก่าๆตามเมืองที่เราไปจอดเฮ้ยจำพวกเราได้ไหมเฮ้ยเรามาแล้วนะเฮ้ยเจอกันนะสวัสดีนะแต่ผมไม่ขับเรือเข้าใจไหมครับคือผมอ่ะทุกวันนี้ผมอายุ50กลไกทางการตลาดมันทำให้คลื่นลมมันไม่เหมือนเดิมมันไม่เหมาะกับวิสัยทัศน์ของคนอย่างผมถอยสิ่งที่ผมกลัวคือผมจะไม่เป็นคนแก่ที่เฮ้ยกูอาบน้ำร้อนมาก่อนมึงต้องเชื่อกูผมรู้สึกว่าเฟ้นในเวลานี้อ่ะแก่กว่าผมในเวลาที่ผมขับเรือลำเดิมอีกเพราะฉะนั้นผมอยากให้เขาอ่ะได้โลดแล่นโดยที่น้องมึงทำไปพี่อยู่ข้างหลังกูซัพพอร์ตมึงเต็มที่มึงสงสัยอะไรมึงถามกูช่วยมึงทุกอย่างแต่กูจะไม่ขับเรือลำนี้นั่นคือปัจจุบันชัดเจนมากๆนี่คือพอสณปัจจุบันครับวงดนตรีวงหนึ่งที่โตมากับเรานะกับเพลงหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันเห็นทั้งหลากหลายเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นพอสเหมือนหนังเรื่องหนึ่งเลยเหมือนหนังแบบพล็อตดีๆเลยนะเรื่องเมื่อกี้นี้ผมโคตรอยากเขียนเนี่ยแต่ภารกิจคือไปตามหาไอ้คนนึงที่ตื่นมาแล้วหายไปมันไปไหนผมโคตรอยากเขียนเรื่องนี้แต่ผมเขียนไม่เป็นแต่ผมจินตนาการได้แสดงว่าจากนี้ไปพอสจะเป็นยังไงยังไม่รู้หรอกแต่เพียงแค่ว่าเราจะกลายเป็นคนที่อยู่ในเรือและให้คนใหม่ๆได้เดินทางเอพิโซดหน้าผมว่าต้องอยู่ที่เฟ้นเป็นคนเขียนแล้วครับว่านิทานเรื่องนี้จะไปยังไงใช่ครับผมว่ามันเป็นช่วงเวลาของเขาในเวลาที่อายุเท่ากันน่ะโจจากไปตอนผม28ครับทุกวันนี้เฟ้น32แล้วนะเฟ้นแก่กว่าวันที่โจจากผมไปอีกเขาไม่ใช่เด็กแล้วเขาอยู่ในวัยที่มันผมขอเป็นคำถามสุดท้ายพี่นอคำถามสุดท้ายสำหรับพี่นอแล้วภาพนิทานทั้งหมดในสตอรี่เรื่องพอสเนี่ย สำหรับพี่นอแล้วพอสมันคืออะไรสำหรับพี่เพราะในบางมุมก็เหมือนพี่จะเล่าเหมือนกับก็ไม่ได้แคร์มันมากนะแต่ในขณะเดียวกันพี่ก็เล่ามาด้วยความรู้สึกพี่ผูกพันกับมันมากและในขณะเดียวกันเหมือนกับว่ามันก็คือจุดเริ่มต้นทุกอย่างของพี่เหมือนกันผมมาดันเป็นเด็กที่มันมีไม่กี่คนที่อยากโตมาเป็นแบบเนี้ยแล้วผมก็ได้เป็นแบบที่ตอนเด็กๆผมฝันไว้อะเพราะฉะนั้นผมถือว่าชีวิตผม
มันมันเป็นไปตามใจที่ผมอยากจริงๆมันเป็นไปตามสิ่งที่ผมฝันผมอยากจะเป็นผมอยากทำแบบนี้ผมอยากเป็นแบบนี้แล้วผมก็ทำได้แล้วมันก็โชคดีด้วยที่มันไปไม่สุดเพราะมันทำให้ผมมีเส้นทางแนวนอนที่มันยาวผมไม่ได้ดังตุ้มแล้วก็แบบมันยังมีขึ้นไปปั๊บกลับมาเจอความลำบากกลับมาเจอเรื่องนู้นเรื่องนี้กลับมาเปลี่ยนวงกลับมาเปลี่ยนรสชาติมันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีรสชาติในการใช้ชีวิตซึ่งวันหนึ่งพอเรามานั่งคุยกันอย่างเงี้ยแล้วเราพูดถึงเรื่องแบบเนี้ยผมพูดได้เป็นวันๆเลยผมเล่าได้ผมอวดได้เป็นวันๆเลยว่ามันทำอะไรเกิดอะไรขึ้นบ้างเรื่องของพอสมันเป็นหนังได้จริงๆด้วยโดยที่ผมก็รู้สึกว่าผมโชคดีที่ผมไม่รู้ว่าพอสคืออะไรผมไม่รู้เลยมันเป็นแค่ชื่อเรียกกิจกรรมกลุ่มที่พวกเรามาทำร่วมกันแต่มันก็ไม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์รายบุคคลซึ่งจริงๆแล้วผมเคยถามโจ้ว่าประสบความสำเร็จที่สุดในชีวิตของมึงคืออะไรวะมันถามว่าแล้วมึงคืออะไรโหยการที่กูขึ้นเวทีแล้วกูเล่นคนมีเสียงกรี๊ดกราดชอบกูแล้วมึงอะมันเงียบไปสักพักแล้วมันก็หันมาบอกผมว่ากูอยากจูงลูกไปส่งโรงเรียนจนกระทั่งวันที่เขาจากไปเขาก็ไม่เคยทำครับคราวนี้จุดคนเรามันไม่เหมือนกันผมแค่จำบางอย่างที่เขาพูดได้เพราะว่าหลายๆจุดไม่ว่าจะเป็นโจหรือบีผมอายุน้อยกว่าเขาผมรู้สึกได้บางมุมว่าทั้งสองคนนี้บางมุมเขาเห็นผมเป็นน้องชายครับที่เขาพยายามจะสอนให้น้องมึงอย่างงู้นอย่างนี้สิแล้วผมรู้สึกว่าทุกคนชอบโจทุกคนหลงไหลในความเป็นตำนานหรือตัวเขาอะไรก็แล้วแต่ whatever ผมรู้สึกว่าผมโชคดีที่ถ้าคุณชอบผู้ชายคนนี้คุณมองเลยมาอีกหน่อยผมยืนอยู่ข้างหลังเขาแค่นั้นแหละครับขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณ